ศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลหนูเห็นพระองค์นะคะทรงเล่นกีฬาหลายชนิดเลยค่ะในหลวงก็ทรงปั่นจักรยานพระราชินีก็ทรงเรือใบทรงกีฬาไอซ์ฮอกกี้ด้วยค่ะหนูเห็นแล้วทำให้หนูตั้งใจที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะพระองค์ยิ่งทรงนำทัพนักกีฬาไทยเราไปแข่งขันกีฬาในระดับสากลหลายชนิดกีฬาทั้งกีฬาขี่ม้ากีฬาแบดมินตันซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆให้กับเด็กและเยาวชนค่ะพระองค์เป็นเหมือนแสงนำใจไทยทั้งชาติมาแต่เจ้ามาร่วมกันออกกำลังกายง่ายๆด้วยการเดินวิ่งปั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมป้องกันการเป็นอัมพาตได้ในเจ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์คุณนายมาขินว่าข้างบ้านเรามีอะไรแปลกๆนะคะแปลกยังไงไหนเล่าซิมาขินก็มาขินเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้าออกบ้านนั้นบ่อยๆมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงบางทีที่มาขินเห็นก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะคุณนายแต่ดูแล้วคนพวกนั้นเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเหมือนถูกบังคับยังไงก็ไม่รู้ค่ะมาขินก็เลยคิดว่ามันแปลกๆนะคะคุณนายไม่ได้การละจะเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้คงต้องแจ้งสายด่วน DSI 1202ให้มาตรวจสอบซะแล้วขอบใจนะมะขินที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องน่าสงสัยแบบนี้คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการค้ามนุษย์แจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษสายด่วน1202 Together We Can หยุดค้าคนโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์เมียปี้ประจันข้างบ้านนะอยู่ดีๆเข้าห้องยาห้อง1669ไปปูนละโอ้เป็นไอ้อย่างนักก็เห็นหลานเปิ้นบอกว่าป้าแกเป็นความดันโลหิตน้ำตาลตกวันนั้นยังหันไปบกยาอยู่เลยก่อนหน้าว่าป้าจันเป็นไอ้อย่างบ่ทราบไปหาหมอนั้นนะปี้ยังน้องนะบ่เคยไปตรวจเช็คสุขภาพเลยเริ่มกลัวแล้วว่าจะเป็นโรคอะไรยังก็ใจเย็นๆปี้ว่าต่างที่ดีเฮาต้องไปตรวจสุขภาพเปิ้นมีโปรแกรมนัดตรวจผู้ปีไปตรวจจะได้รู้ว่าเฮามีความเสี่ยงเป็นโรคอันยังพ่องรู้ก่อนจะได้เตรียมตัวก่อนรักษาก่อนบ่ต้องมานั่งกังวลอันเดียวเฮานัดกันไปตรวจสุขภาพที่โรงยาครบปีพอดีแล้วเนี่ยเจ้าปี้ป้าคนผู้เขานัดกันไปเลยเนาะจะไปรู้เนาะตรวจสุขภาพประจำปีสิ่งดีที่ควรทำรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนเพื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างมีคุณภาพด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์หน้าฝนทีไรแถวบ้านหนูดินถล่มทุกปีคุณครูมีวิธีเตรียมพร้อมรับมือเมื่อเกิดดินถล่มบอกให้หนูรู้ได้ไหมคะได้สิครับนักเรียนดินถล่มเป็นภัยธรรมชาติที่มักเกิดคู่กับน้ำป่าไหลหลากถ้าเกิดฝนตกหนักนานกว่า6ชั่วโมงน้ำในแม่น้ำและลำห้วยจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำจะมีสีขุ่นมากกว่าปกติดังนั้นเราต้องสังเกตความผิดปกติมันติดตามข้อมูลสภาพอากาศและประกาศเตือนภัยสำรวจสภาพความเสี่ยงของพื้นที่วางแผนและศึกษาทางหนีภัยแล้วถ้าเกิดดินถล่มขึ้นจริงๆเราต้องทำยังไงบ้างคะคุณครูถ้าเกิดดินถล่มเราก็ต้องรีบอพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัยให้ห่างจากแนวกันไหลของดิน 2-5 กิโลเมตรนะครับอย่าอยู่ใกล้ลำน้ำเพราะอาจได้รับอันตรายจากหินหรือต้นไม้ที่ไหลมาตามน้ำเลี่ยงกันใช้เส้นทางที่เกิดดินถล่มหรือกระแสน้ำไหลเชี่ยวหากพลัดตกน้ำให้หาต้นไม้ใหญ่ยึดเกาะและปีนให้พ้นน้ำห้ามว่ายน้ำหนีเด็ดขาดเพราะร่างกายอาจกระแทกกับหินหรือซากต้นไม้นะครับนักเรียนเข้าใจแล้วค่ะคุณครูหนูจะจดจำที่ครูสอนเมื่อภัยมาถึงหนูจะได้ปลอดภัยค่ะ
รู้ไว้ก่อนภัยมาถึงด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์Hãy subscribe
เฮกันเนี่ยนะกะก็แหลมถาจะกะดันมาเดยุมกะยินี่ก็ต้องเชื่อกะก็จะกะแอกะดันเนี่ยเฮนะขอนี่เถกะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและกุงอาเทเนี่ยสและงานยุมและขัวเถนะรอเย็นอยู่เถกะเถพอเนี่ยโบถากะอยู่โดนเนี่ยจะกะแอกะดันเนี่ยเฮนะขอเนี่ยกามาชังเธอยินี่เนี่ยยดูมากะนะเชื่องาเดและงานเทเนี่ยอดุนตาชอหาเกินนะขอนี่อาหูบ้างรอเย็นอยู่โลเคหุ่มาจะล่างเงียมาหุ่มาจ้องเงียโลเลยนะขอนี่ย่างเงียเลยแล้วก็เฮก็อีเงียโลแล้วก็มาช่องรอก็มาช่องรองาขอนี่ที่อามาเย็นอยู่เดี๋ยวนี้เงียเนี่ยรอสมบูรณ์จอพิแทงาเจแล้วเกินนะขอนี่ย่างเงียเลยเงียสหจะได้นะแฮมีเชตก็ดอเชมาบ่าวในรอยเงียย่ามีเชดูมันเนี่ยสนบลอนออุโคในรอยเงียก็จก็ดูจะช่องเลยดามาเลยเถอะยังเงี้ยเลยก็เงี้ยขอบจูอ่ะเย่เนี่ยเดไอ้คนเนี่ยคนรวยที่จีเล็บจอมยาเย่เนี่ยเลยเกินนะอย่างเงี้ยพอจอมเงี้ยยาพยายามเลยเราเย่เนี่ยเชมาบ้านเนี่ยมีชายาดูเลยเราเลยเย่นี่มานี่น่าจะดื้อมาเหมือนจีเราห้องอ่ะและสิลังอ่ะเทเย่เนี่ยเราหมอได้ไอ้กายาห่อนะเดเย่เนี่ยมันไอ้ก็เงี้ยเราเย่เนี่ยก็มาช่อเธอแต่เย่เนี่ยอยู่จีจ่อก็ไอ้ก็นี่เย่เนี่ยเดก็มาช่อเธออยู่แล้วก็ต้องเชื่อก็ดูง่าและก็น่าตินะเราเนี่ยนึมังกะมัวปายดื้อเหมือเจญาสาก็ฮอปาขอนี่มือรอเยเนาะอาจจะมีในงานแล้วก็น่ะนึมาเลยอย่าถังบ่รอเลยเธอมีในกะมัวสิหุมาช่องยมเหมือเจญาสาก็ฮอปาขอนี่แล้วอย่าก็บ่รอเนี่ยสับปอขอนี่ดื้อมาเหมือเจเยเนาะเดเธอแน่ออกกำลังกายหุมาจังไงขอนี่ก็อยู่ดื้อมาอลาในสาก็ปายดื้อมาเหมือดาราเดแล้วตัวก็งานแต่เฮนะขอนี่นาปาติเดกามาช่างเถอะหล่อนึมาแหนมือสาก็ปาแหนมือสาปอแหนมือเจแล้วตัวงั้นเถอะอย่างเงี้ยฮอเนี่ยนี่เจที่เจก็ตัวน้าขอนี่สิสาเจียปามือเจอย่างเงี้ยชาโยชาลาปาขอนี่มือหล่ออย่างเงี้ยกามาเถอะจะนอนหลุดช่างจะช่างน้าขอนี่แฮสาจิวมาขอนี่เธอเนี่ยแล้วสาจีนะสิลางานเนี่ยอยู่แลนี่มากันนี่หล่ออย่างเงี้ยชาโยหูมาเนี่ยขอนี่มือแล้วงานเถอะอย่างเงี้ยหล่อที่อาณาก็มาชมาอีมาลานี่ชนะแห่รอเยี่ยวสีสจีขอมาหอมือแรกงั้นเนี่ยนี่รอชิมาช่องรวยรอยเยี่ยวรบยาเดยเยี่ยวเดเพราะเนี่ยซุ่มนาขอนี่เธอเนี่ยอยู่ห่างมดดูเหือจอระบบเผาผลาญของร่างกายและคงอาทิเนี่ยก็มาช่องเธอละขอเนี่ยจ่าต้องเงี้ยอยู่ห่างเนี่ยจ่าเหือรออยู่ชุล่าปามาเงอะรอเยี่ยวกะอันละเจเยี่ยวที่มีเนี่ยเดี๋ยวจอนลูกก็มาช่องเดินน้ำยชูยข้ามาชัวเจเย่เนี่ยแล้วนักก็ขอนยข้ามาปีอาเจเย่เนี่ยบ่าวหูมานักก็มานึงมานักก็มาสิข้านักก็มาเราเนี่ยสิข้าเราเคยสัจชัวเจเจนักก็มายข้ามายามัวเจเดจนนลูกก็มาช่องเดินน้ำเดอดุนตาช่องหอขวาแม่เย่เนี่ยแล้วยนนลูกย้ายมัวกามาตัวตาพัฒนาเลยได้เดือดส่วนนะก็ยกข้ามายามอเดียเนี่ยเดหัวรวยนะก็ส่วนกันเกิดเดือดเลยเนี่ยเขาเนี่ยเราก็ต้องช่วยเดือดใจที่หัวก็ดูหน้าขอนี่นึมาซาเจจะนึเนี่ยขอยกข้ามันนึสาเจเลยละเขาจะเชื่อช่างมิเนี่ยเราเยี่ยวให้เราถึงมิเนี่ยเราทีนก็ดูที่มือโตก็นี่ชัญญานะจะดูพันมือเดียสิเดียเนี่ยจอนที่จอยก็ไงที่ยางาเชเพอเราที่ยางาเชนาเทียงก็เนี่ยชัญญานะ
ยอดดื้อพะมือเจงาเดแล้วรอเยเนียวเอเกงเงอดื้อมายังเงเลเงรออย่างนี้ที่อนาโลเคในจีในเลงาล้อที่อนาก็มาช้อนในเลงาล้อก็มาช้อนเดมือเจงาเจเยเนียวสนอมอดโดนมืองาเจเยเนียล้อน่าเจลังเงที่อนาที่จอยมาช้อนหัวเฉลยเหรอแล้วนึกมาเนี่ยเจ้าชุนเนี่ยถึงมือตัวยาช้อนเจเลยที่นั่นเลยแล้วรอเนียวจนที่จอนที่ยังเช็บยาช้อนเปียเจเลยเถอะมาจังยาเฟลเหรอแล้วรอเนียวอัดดัมเบเถอะอาจจะรู้อัดดัมเบดาเนี่ยผ่างาแล้วงาเถอะเนี่ยล้อช่องเงอัดดัมเบงอัดดัมเบดาเถอะนะล้อเนี่ยอ๋อล้อจะแม่ช่างเจเนี่ยมาเถอะนี่ล้อเลยอย่างนี้ล้อมาเถอะนี่ก็ล้อช่างเจที่อานามาหาเล่บ่ล้อเนี่ยก็จุๆๆมาชาควางี้ล้อช่างน่ะก็อย่างเนี่ยอันดับเป็นไงเอาล้อช่างน่ะที่ปวดเจละคอดาลิเจเนี่ยน่าหัวจังเนี่ยนะขอเนี่ยอันดับเป็นไงล้อที่น่ะก็ตัวน่ะขอเนี่ยสุมพาโตโลงาพาโตโลแล้วอัตโตอีเทลอเลยนี่หัวกันเนี่ยอันดับเป็นน่ะกาเจเนี่ยล้อน่าที่ปวดเจเลยจังอยู่หาหมดตัวกันละนะขอเนี่ยที่น่ะแล้วค่อยที่มือโตแล้วช่างเนี่ยนะเหมือเดแล้วตัวก็งาแท้เนี่ยล้อน่าเธอเนี่ยอายามอากุโลฮอโดเนี่ยช่องฮอและนะขอเนี่ยเนียวยี่ย้ำจะขอโทษแต่นั้นว่ามาสายไม่ได้ยินนการนี่ขอนี่ย้ำรอยังไงเลยขอนี่ก็มาชนะโอเลงขอนี่ก็มาชนะขอเนี่ยย้ำจะขอโทษเด้อรอสบุจยาเด้อโลแล้วรอเนี่ยถึงก็ชอบพนักงานออฟฟิศและคู่งานรอเอกสารมาละเลือปากกาคู่มาในแต่บอกว่าย้ำเมื่อเด้อเฮก็เด้อนะขอนี่แห่รอกำเล่งเงินนั่นว่าขอพิจูจัวอยู่เลยมีในจ้างขออาเจียมาชาพลอยขอเนี่ยแล้วก็โอเลงเงโลแล้วรอเยเนี่ยกำเงยอย่างละค่อยขอเนี่ยจ้างยาเดี๋ยวมาเนี่ยเกินนะเดี๋ยวก็มาช้อนเถอะรอเลยเยนี้รอหน้าเธอเนี่ยขอมาจะมีนายโลขอจัดได้ในโลแล้วขอเนี่ยช้อนยาเมเจเยเนี่ยรอนักเรียนนะขอเนี่ยที่นั่งก็ดูเช่นงานเพราะในสมเชเพอรอเช่นงานนาทีเนี่ยสมเชนาเทียงเกินเนี่ยหลายและช้อนยานาอยู่หามาโดนยาดูมามือแม่เดและทุรกงานเถยเนี่ยหล่อเทมิเนเยเนียวเฮกากนี่เอกละนะเยเนียวหล่ออย่าจีจ้อมาฮกนี่หล่อขอพิจูจัวเธอออกกำลังกายเจ้าเธอนั้นมายาจ้องขอเนี่ยหล่อกามาทินก็ดูทิมือโตและจะช่างอีลาช่างยาเธอยามาโดนเนหล่อยาดูไม้มืองาเดสิเยี่ยปาขอนี่มือนึมาราคาเช่าปาขอนี่มือดาล่างาเดและทุรงาเถยเนี่ยเราขอนี่ที่อ่านนะล้อนากอหุมายาวเนี่ยล้อแล้วงาขอนี่ชมเนี่ยขอนี่ยอสัญญาเลยแล้วนะขอเนี่ยหมอเนี่ยเงชอขอเนี่ยยุจเนี่ยเธอชัญญาผังยุจเนี่ยออกกำลังกายเธอชัญญาผังแล้วหมอเนี่ยเงชอขอเนี่ยหมอเนี่ยลอยจังดาเดแล้วทุกก็งาเถยเนี่ยล้อที่มีในเฮนะขอนี่กัมมาช่างเฮล้อเนี่ยที่เนาะหัวช่างเฮมอดเนี่ยหัวมืองาเดแล้วเนี่ยจะกะเอกะด้านในบิสิบิกาเลเดเยเนียเด
Jalala jam tasala Selenya saja nyonoy Jala kalem nam Budi sunyale sẽ xả nhà ra khâu sư lao sẽ xả nhà cho là dầm ta xa lẽ thế nhà là hai mươi mai bao dù găm đi lâu giờ tu mà khứ dù là gắm mưa mà ôi sẽ xả em nha mình ra trên mày mà ôi sẽ xả nha đã phải ra lũ bò Thu đón thu mà khứ đã phải ra lũ bom đi lâu sẽ xả nhau sẽ xả nhau mừng liêu mà vô nhưng đó thì mà ngà bia mừng mà vô vậy chết chú lê lâu bà sửa mưa ba mị già ôi sẽ xả nhà lần nhớ số mừng lần dài nhà lẽ số mừng ra mị nhiều ngon cho thơm nhà số mừng ra mị nhiều ngon cho thơm nghe không quên mong con lâu lo khe ganu ma che che gì ngà jo shim nya ba ga nya le mi ja ja chi jo mi ja the na le lo ma sửa mưa ba mi ja ôi che cha nya la pa ku u la lai Tha ra ya le La fa yo su jo la cha lo Ga no ma se nya le che yi nga jo shum nya ba ga nya le lo la khau mai su la o no Da fa yo su jo mi yo soy và lên cái gì mà xa chỉ ba là đủ là nhà lên lo nhưng mà ya chơi gì mà xa chỉ ba lại đủ rằng lên
去到拍毛里到拍伢来了的侬来去到拍阿里到拍喽苏嘎出去白头，西当马上伢来了，我下面啊哈呵，这下面苏嘎的马白的马起来伢的，苏嘎的马白。那么继续喝，然后要出就米就走，后来我那还蛮修了，然后要出就米，日啦你一马拉边，这一马啥去把人都让个嘞。那我想下年你会走的马路上啊，让他们修到弄。这下年没有的，自己买，啥去把人都让个嘞呢？我父母都托阿妈妈来了嘛我嘛让他们修了我父母都托阿妈来来呢สัญญาณความผิดปกติทางธรรมชาติสังเกตพบสัญญาณจากฝนที่ตกหนักนานกว่า6ชั่วโมงระดับน้ำในแม่น้ำลำห้วยสูงขึ้นเร็วและดินอยู่ในสภาพชุ่มน้ำผิดปกติน้ำเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับสีดินภูเขาได้ยินเสียงการไหลของโคลนให้รีบอพยพอยู่ห่างจากลำน้ำให้มากที่สุดและโทรขอความช่วยเหลือสายด่วนนิรภัย1784คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมใช้เวลาอาบน้ำเป็นชั่วโมงเคยซื้ออาหารอย่างบ้าคลั่งแต่ก็กินไม่หมดจนเหลือทิ้งเคยซื้อเสื้อผ้าราคาไม่แพงแต่ซื้อบ่อยก็เคยหลงลืมที่จะปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่อยู่บ้านเคยเราวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลสภาพอากาศทั่วโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาปีที่แล้วเกิดเอลนีโญปีนี้เปลี่ยนเป็นลานีญาเราทุกคนต้องพร้อมตั้งรับปรับตัวกับทุกสถานการณ์ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องน้ำได้จากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติทุกช่องทางทั้งเว็บไซต์เพจ Facebook รวมถึงแอปพลิเคชัน National Thai Water เราจะมีน้ำใช้เพียงพอตลอดไปหากร่วมมือร่วมใจใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า
เกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์แทอีวิทยุกลือหลอก็จะแตะเวกีแม่ตะกะโทนลิกจานยุ้ยชื่อคือกิโลเฮิรตซ์ตาเชอกระตอบเปอปวากระหลือปวากระยอกหลอกตืออีสู้อเมญาเปก็เห็นเหล่านั้นและตาสูมือซ้ำมือตากระเจาะตาแลกแก็บดูแก็บโผลและติเลื่อนนกออัตโคเนและกนาหลอเจอบาค่าคือตาสูมือซ้ำมือสก้อเนาะจะพลาดที่ตรงเลยเนี่ยน่าเจ้าตาเลยอย่าพอคูชอจะเล่เลยลีขอเปิดย้อนอีมีเลยน่าตาเลยยาลียาเพลงน้ำเนื้อตาเกิดดูบาดูเลยอย่าตาจูเกิดจูเย่แล้วน่าเจอจากมาโอเพเลมีมาก็มาเยนาดีเลได้แล้วนะเสือขานะเคลอกกุยเน่นั่นดอเด็กกุยเน่นะป้าจะยาละดาเธออยู่เปิดตาลอพายแค่เลนี่ให้ขอบรู้แล้วนะน่าตามเลยอยู่แม่ที่บ้านลอสูWasuna, look other you, wait on that tea. Hey now, no, I could do, but do. Da go ma o pele me ma go ma ina di le da elo no so kha no khelo quy ne no do de quy ne no pa ti ya lo da the you but da lo pa I can learn it hey ko plo lo na no da lo you me ti ma lo su
事啊，可靠破了能推脱，那咋发个鸟呀，没有给骗嘞，挂送了，留他的雨，唯一都没提。โอมือชอเปอร์เนาะโอมือชอเปอร์ดอปือแวปราโดกนาตาโพเปปรากลือปรากญอก็กันเนาะเฮเกเปลีบาชาตเนตุลอคอเชดอปือแวซิโซโดบาตาตนิใหญ่เมเวดาเลจตาโลแลตะโลเกวซึบกัดเตอลออดอคันเนกลือเนาะเฮเตกุดอปือแวเลอดอคันเนกลือบาชาเจอกะแทกตอภากุนาตากุบากุเซตาสุมือซ้ำเหมือนตาโอเวดาอามีอาจาดิวิทยุก็ลือหลอกก็จะแต่เวกีแม่แต่ตอนใหญ่ในเหตุตลอดโดบางค่าคือเลเตอร์มีเมวดาตากระเจาะดิซอเลปัดดว่าปลาเชิญและติเลปาสิโพคอโพตาพี่ต่ำมาเลปัดดว่าปลามาตาเลปาสิโพคอโพก็แต่มีเกดจากเรอเมอุทอเดอาร์เกเลปกบะเฮเตคือดับปูเวดิซอเลปัดโจแต่โพกบะสิญาคีมีแต่มีบางค่าคือเลกฮือกันยาเกเลตันลือตลาปากันยออันลืออันลาเมลือโพธาพัวปอเล็กเคียปอเล็บเลือเมบาค่าคือเลอตาสวิซาเชอควาอันตาเสดผ่านในโอจิจะก็แทกต่อภาคกันนะเด้อตาเชอก็ต่อเลจอดอกคันนี่จะขึ้นลือในดิซอเลวิทยุในสอดเซเวดาดิลล้อล่ะเมวดาปลาเลโอข้อตาแปลทอไปขึ้นลือเด้อโอดิซอเลไปตามมันล้อแต่ตอนใหญ่เนาะดินาโคเนี่ยกันหนาดอลเลอออนไลน์ปูและ Facebook ปูอันตากันนาเสดีละล้อมาจากละเลไปเตเนเฮโตกอดับปูแวซิโซโดบะตาสุมือซ้ำมือตาสวิซาเชิญตาเนกบ้ากันนาเกเลดิซอจะก็แทกต่อภาคกันนะซิเดจะก็ดอคันเนี่ยจะก็ลือตบล้อตาโลและตาโลเกเมโตวันเนี่ยอะไรเกเลเกเฮตุลอคอเชดับปูแวซิโซโดล่ะดินาโคเนี่ยโอมือชอเปอร์ดับปูแวและกันนาวิทยุก็ปูก็ต่อกันนาเลยออนไลน์เมเกกันนาเลยวิทยุปูเมเกเดินตากาเลสักเกิดตัวโดดตัวโจปราดิสอเลเคโดกันนาตาสุมือซ้ำมือตาสวิซาเชอควาตัวโดดตัวโจปราจะมีเกดจากเกตาตบลอนใหญ่เดปะโอตุลอคอเชนาตุนอกาบะดินาโคเนกันนาหล่อเจเลตาเลจะก็แทกต่อภาคกันนะเอาเวดามีกุสาเกะดินาโคเนเพื่อกันแล้วก็ต่ออะโตโคเนชั่วโมเลก็เมื่อดับปูแวกันนาตลอดเจตาสุมือซ้ำมือตาสวิซาเชออันตาก็ย่อเนกันนาดอกกว่าเนาะนาโพเตอร์เลยเนเดซยูทอเกโอโปจวบโอฮาเกเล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 ฮาเกโอคูโอพอโอคูโอพอฮาเกซาเตอร์เลคอจอเตนาโพลีเลโตมอเสยูเสยมบาทอเก็บโอเดจวโอพอจวพอฮาเกโอคูโอพอพอเกเตอปูฟอเอลอเปซาเกเกโอเดจวโอเลมือทอมือเกพอล้อเพื่อจื้อเด้อพี่เด้อเพื่อก็งามมือคือเพื่อบาสะลือล้อเกเพื่อสาทอจ้อโอตนาเกเลออันนี้ก็มืออันนี้โอเปทอบาเนอมู
สาทอบุจอโอตนาเกเลอดีก็อานีโอเปทอบาเนมีโอมูโอซีจอฮีตะสาพี่น้องเวลโพเดชอกีโอเกเตอผู้คอ
ปรันลือปะโพหรือดิจะหลอกก็เห็นเมื่อเลอะอัตาชมหมมมือมาอสูอาสะเลอะตากระแพกระพอเนโพอัตาหูตาแรกมาซาดิแลจะแลอาโอเลอะอโมอป่าอเดออัลลอมาเนเวดาอดีอโดนหนอกสีสระแต้จืนเน็ตและเนกบะมาเนออดีอโดเนกบะโซอเลิศดีอีเตอตมีเนกบะนาเปอเนโพเนกบะกว่าอัตาหุตาแรคิมีตมีเนกบะชอดแชเฮเมเลอะเรโลโคโลแกวดิโซเลอะแกวตารออะอุตาสวีอะเรกลือมาตาเลอะเกบลือสกอเดอะโมอะปาเซเนกบะชอดแชโซโลอเลตากโตตาโซตาซอเลอะบะเรลุยมิเตมีนกบะชอดแชนกบะแปลเมออามาโลเนดาแวบะบลบลเนโตเจอมาเจอก็มีอเวเนตเนมาโลดาเวเลอากจาบานกบะแปลเฮเมเลอามาโลเนดาแวเลอากจาแกลเรอัตาเรดาแวเซแซมิตมีนกบะโซโลอเฮเมเลอัตากอสุกอซาโอปลาเนปะกะเคออัตากมากนาปะกะเคออัตโซตาซอเจตเมเฮเมเลอะชโมดิโซเลอัตบะตราทอโบบะคือมีตมีนกบะโซโลอเฮเมเลอะสุเกซัตเลมาตาตมีเรตจาเรมาตาตุเลอวีก็บัดชอดแชเฮเมเลอาซาเกสัตเลมาตาตุเลอาแกทอปะกอเวดาเลฝึกสมาธิยุยมีตมีนกบะโซโลอเฮเมเลอผัดลอดแลดิโซเลกเลเวดาสูอเมญาเมโตโกตาโกตาแคเดกแกลเวดาเซก็มีตาเลเนชอดแชเฮเมเลนโพมาอสูอาสะกะแพกะพออาตาชมหมมือเนอะกะแลแกบลือเลอะคนนูอะกะแลแกบลือเลอะตาโอชูโอทเลอามาโลตากะนาเปตันญอกะแกปราเลอะชากะแกเรปราโพสาเลอะแกลเรตาเรเซลอชอดาแวอาตาชมโมโอเลอะโมอะปาอะปืออะแวเออทอโบปรันลือปะโพลือดิหลอก็เห็นเมเลปะโพอัตาสุมือซ้ำมือโอตาสุมือซ้ำมือเลเปโลบาเตราเนอะเตลอกาลอซาบาบาชาตาเลอะโลโดกเตอเมเวดาตาเพลมิแลเลเปเนบาดีซอปตาชโมอันนี้เนแกตาเลอมือปสู่ปสะกะเตอลีดิเนียโคนเนปาเตจุเนตเลเวดาเตมีตมีเนกบากว่าเนโพอัตาหูตาแรลอชอดาเวเลตาเรโลโคโลแกวตมีเรดจาเรอันเนอะเรเลปราโพสาอากอเคเลเนกบาชอดแชอัตาเรโลโคโลแกวเลอบาเรเลตาสุมือซ้ำมือโอเลอากอเนนอตาเรโลโคโลแกวเนอากดูทอเฮเมเลปราโพสาอดูทอเวดัดเคลอคนนูชาทอคีมีตมีปาแกโมแกป่ากะบะเมเลโพแฮมมาสกอตาตมีเกรจาเรเดอโมอปาอัมมาเวดาเมแกทอตาอโมอปาเนกะบะเฮชูทออาริยบาดิโซเลพอฮือเนมูจิเปเกรนโพอันเนเนเฮเมเลปราโพสาอัตาชโมมือ
ดิซอเลปราโอบูออปราเอออทอโบเซอมีตมีปราแก้มโมแก้ป่ากะบะเฮตาเชกต่อเลอโพอากอตะบะแปลเมออาโอจอจือนาสีนักเกชอบาโตโดโตโจออเฮลออัตตาเอตากุยกันนาอัตตากะโตเลออภิตามาตาตนีอามาก็สัดดิแลจันแลเมื่อเลออะเฮเกเตกุนาเดเตจุนเนตเลออกเวลุยมีตมีปาแก้มโมแก้ป่าเนก็บะคือตัดเชกต่อแต่คือออปอลเลเปลอเฮเมเลออันเนบาตาโซตาซอตัดดีตาโดเลออะแซมีตมีปาแก้มโมแก้ป่าเนก็มาตาหูตาเรตมีเรตจะเรก็บะมาเนแกเลออัดโดตาหูตาเรเลออัตกรตบาบาซื้อตเฮเมเลออัตถิบาเวดาบาปราพศสาอาแกปราพศสาแคเนอีบัชาสู้อเมญาปาคือแกเรเลอปัดโดดทอคือแกเรเลอปัญญาปราตัสโซตัสซอตันเลอประกวาดแชออพศามาซาดิแลอัญญาปราทอเนอากสูอเมื่อเวดาดิซอเลออัมโมอปาอัดเดออัลลอโซอเลออปุกิเนนอดิเนียโคเนก็บาเหตตาโลโดโซอเลออะเรโซอเลอวาเฮเมเลออสิญานาเปิดตาแกลเกตาริตาเรเลออบะเวดาก็มีเดกเนและซัวอตามูซูอเมญาปาเลอตาบาเรบัดโลดเนนอเมยาเธอแต่เธอเดินนาตาพอนโมเธอมาที่เวนาเธอเดินซาเนปราตาองเนดาปัมมาโพตาเนลปาตาเกโตเกยสาเตตินาโจนาเมยาเอยาเอยาเตโชเนโคเตบาเนสาโมโคเกลอีเตโอเทนาเนดาเดซาเนเตบาโลภานาเมยาเธอแต่เธอเดินนาตาพอนโมเธอมาที่เวนาเธอเดินซาเทพาตาองเนดาปัมมาโพเนลปาตาเกโตเกยสาเตสินาโจนาเมยาเอยาเอยาเตโซเนโคเนเตบาเนสาโมโคเกอีเตโอเทนาเนดาเดยาเนเตบาโลภา
เลือทาโคแต่สาเอยาดิชาดอลาบุลอซาถ้าแค่อีเนลอกว่าเลทีเกิลือเดิมมีซาเดิมมีกุเธอเนปาเลเวเนซาแล้วคอยก็โอเจียภาษาอาโหเตเวเนยาเนลอติเตเซภาษาอาเนโฮบาเลเนยาเตลอติลอเชนาโดยาอาบลือเธอโอเธอบาเลเกลงาโบโบวาเลเนสาวาเลทียังกวีว่าแทเนคีภาษาอาโหเตเวเนญาเนลอติเตเซภาษาอาเนโฮบาเลเนญาเตลอติลอเชนาโดยาอาบลือเตโอเบบาเลเกลกาโบโบวาเลเนสาวาเลทียังกวีว่าแทเนคีเนาะเดอดับเวปราโดกนาตาโพเปปรากลือปรากญอก็กะตาตนิญาเดชโมเลนกเนบาตากุบากุเซนกเนบาตาละเก็บลึกเก็บโผเลนึกอเนาะเราชอบได้ไว้เลยตาสุมือซะมือเนาะเลปือพอไว้พบะสุบะสะรากะเตลอแต่ละตาสวิซาเชเตละลือโพทับโพเนาะนี่แหละที่เราเดจิบลูนะก็กะเลนเกเนเปสก็ตินิญาเนาะเดชั่วโมแต่เชื่อต่อแล้วอุบเลกตปอสิละบาเปกบะลอบพาเราซาเดปกแปลกเลลือโพทับโพเลวดาตาตือตาเชื่อต่อเลยเนาะเดโอชูทเลเบมุซาพรีเนาะปูแพลตาชุดตาชาชั่วโมตาเลกเนาะเดกเนบาตาเลกก็กันเนาะตาบลือสาเตพระนาโพเจสาเตพระนาโพเจดอลืมชานึโมดูดอลอตีเดิมลอดู
đó lương xa nô đu đó lo tí lương lo đu xa cho rê tê bò bù
เรเตพอสาธุความเสือเรเตบบูบาสาธุพระนาปาจารสามีพระนากุลุเกสามีพระนากุลุสาธุพระนาปาจาสาธุพระนาปาจาสามีพระนากุลุสามีพระนากุลุโอมียาสัพพะสุโตโสมียาสัพพะสุโตขอพระโตลือตาโจพาลอราเลวาโปโลโจเวอาสัพพะอุโจเวอาสัพพะอุโภคาโทลือตาโจพาลอราเลวาโปโลโอมียาสัพพะโดโชมียาสัพพะโด
โจเวอาสาบควาลือโจเวอาสาบควาลือสาเดือดเดือดที่ผู้เจ้าขอลือขอที่ผู้เจ้าโจนอสาตือฟาลือโจนอสาตือฟาขอสาตือฟาโจยนอสาตือฟาสาตือฟานาวีสาตือขวานาวีทีสามีขวานากือลิวสาสาตือฟานวิธีอยู่สาตือฟานสามีขวานากือลีสามีขวานากือลีจอเมรีแล้วเลยญา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ จอ เมรีแล้วเลยญา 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 จอ
อ
ลูกว่าเตือกุญาเตือดาลูกว่าเตือกุญาเตือเจอปาตะปราเตือดา
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์บางคนเมื่ออยู่หลังพวงมาลัยก็กลายเป็นสิ่งนักซิ่งทันทีขับรถต้องเหยียบให้มิดต้องเร็วกว่าไกลแต่ยิ่งขับเร็วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เร็วเพียงเสี้ยววินาทีการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆในแต่ละปีเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคุณขับช้าๆแต่ถึงที่หมายชัวร์กันเถอะครับรู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืนปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย เตรียมตัวสู่สังคมผู้สูงวัยใจต้องพร้อมหู้จักอดหู้จักออมวางแผนชีวิตออมเงินไว้ใจในวัยชราบริหารการเงินให้รัดกุมเช่นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองบริหารหนี้สินให้ดีบ่มีหนี้ดีที่สุดแล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคงแก่แต่ตัวแต่หัวใจยังมีไฟด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์จุกไหลใบสีมือล่มกว่าบอกกำนึงนั่นเป็นรองอ่องเปียช่วยกันกินสังวาช่วยกันหาสังน้ำช่วยกันเอาสังไรช่วยกันใครจังยาเขาหาตังสิ่งช่วยกันต้ากันเป็นแห้งเขาแป้งกันเป็นใหญ่เขาหนังกันหักกันเทสันนันเขาอยากเขาหลุดจอยกันแก่มือมันหยาบเขาหลุดจอยกันหักมือมันนักหลูหมอหักกันมือไปซ้ายหลูหมอเซร้ายมือไปซุ้มตรงวงก้นเฮาตีรถเพเมื่อนานลูกหลานเตขึ้นใหญ่มีลองอุ่นใจไล่ลูกหลานปอกขึ้นมาผมให้กังปันลูกหลานเฮาเศร้าอย่างใจหักเพอย่าเมากำผมมือกันเป็นแห้งอ่อนให้กังเพอันให้ลงอย่าเมากำโดยตรงวงก้นเฮาหากูก็ตรงวงก้นรถเพอ่อนโฮมมือให้สร้างตาเมื่อนาลูกหลานเฮาขึ้นสูงห่างไกลยันเพอย่าเมากำกูมือตาเส
ปุ่นพรเธอให้กาเมมึงได้ขึ้นปากเสาตักมึงไตอ่อนไล่ล้อมไว้อยู่สุขไตพรโตมีหางนังเกินเจ้าคนไตเฮามีไว้เดินหมายการเกิดไตเฮกาเฮาอยากเป็นปุ่นพรเธอให้เป็นปุ่นพรเธอให้ตาเธอเคยได้ขึ้นเยอะสูงไตอย่าเย็นเป็นเธอบนไตไตไตดำไตอย่าบันคือไตหายลายไตไตเดินไตไตสะอาดเดินลืมตัวไตยนไตขึ้นไตไตอย่าบันนิดลายหายไปไตนาเลไตสาเนียนไตไตเสียตายกันไตนาไตแมวไตอย่าบันมึงไตหายลายไตคือเลไตคอนเสียนไตไตเสียไตคือมึงไตเป็นไตอันเดียวเป็นปุ่นพรเธอให้เป็นปุ่นพรเธอให้ตาเธอเคยได้ขึ้นอย่างสูงไตอย่าเย็นเป็นเธอเบินไตไตไตอย่าบันคือไตหางไตไตไตเทียมไตไตอย่าอ้างเบินลืมไตไตไตใจอย่าบันนิดลายหายไตไตสาเทียมไตไตเต้ากันตายไตเราไตไตอย่าบันมึงไตหายไตคือเลไตคนเทียมไตไตคือเกินไตกูมึงไตเป็นไตอันเลวไตอย่าเย็นเป็นเธอบนไตไตไตดำไตอย่าบันคือไตหายลายไต12ปันนาเส้นไตไตอย่าอ้าเกินลืมตัวไตโยนไตคืนไตอย่าบันลิกลายหายไปไตน้องเลไตติมเส้นไตไตเสียตายกันไตเล่าไตแมวไตอย่าบันมึงไตหายลายไตคือเลไตคอนเสียนไตไตเสียไตกูมึงไตเป็นไตอันเลวเมื่อสูงค่าเมื่อสูงพี่น้องพุงยินถ่อมเสียงใต้ตั้งเสียงกูข้อกูเกิลค่ะทบกันเนอร์ตอนการภาษาความใต้ดีห้องปล่อยเสียงสวทเก้งใหม่ AM 147 กิโลเฮิรตซ์ค่ะเมื่อในเฮาค่ะครบทบรวมกันเป็นวันเสาร์ที่12เดือน10ปีเครด2เฮงปลาย24ปีใต้2เฮง1ปากปลาย18ปีก็3เฮง3ปากปลาย87คู่ครบทบจำกันในอยู่ตั้งค่าเฮาหมู่ข่าวนู้นค่ะเมื่อในถึงมาเหลือน11ใหม่10คำสิเป็นวันเสาร์นะคะพ่อแม่พี่น้องเขาขาเฮาขาก็เลยห่างแห่นไว้เพียงความปานเก่าฝากตอนยินจู้ถึงบ่แม่พี่ๆน้องๆเฮาเขาให้แรงยินถ่อมจำกันอยู่เย้าก็12 13 14ค่ะที่เป็นวันลือการเพิ่มเติมมาแทงวันที่14วันจันทร์อองที่เหตุการณ์ตีลุ่มนั่นเปิ้นก็ได้อำไปเปิดภาพเหตุการณ์ค่ะเนาะแค่น้อยพี่น้องเขาป่องใจอย่านำเสกำนะคะลือใจกันก่อนค่ะหัวก็ยิงเล่าเชียงหวมเลียนตายอมเฮาพี่เปียนนานมีที่เมืองกลางซึ่งว่าเมื่อไหนได้ว่าผิวจันขวางห้อง
ขอบยองสู่เล็กลาลาเลือนก็นอจืนเงินห่างทางต่อไล่เมียวไล่ทบจุงใจพระคำลังนางหางลีเปียเจ้านางหางลีเปียเจ้าอันกะวันปนมาก็เฮาต่อยามทบจุงมันยามันยาเมื่อในติลิว่ากามทุนมุนนต่อเปียจังไรเมียวไรพบงบสุเล็กลาลาเลือนก็จืนเงินนุ่มข้าวน้ำเตียงกาหยอดลำก็นอสำจริงลูกยิงหางหลีเปื้อนปีวันในสู่ลูกตังภายละเจ้าเขาตังปลายหนึ่งตัวฟองแก้มอ่อนฟองเฮาทยอนทำเฮาทยอนทำเด็กนอในจิตกว่าพวนตังว่าเชื่อนเดือนหอมยิ่งยังสามฟังร้องพี่เฮาความยำทบหันเมียนสุเล็กลาลาเลื่อนกว่าเจนเงินมีห่างมีทางวันนั้นในปีในเลือนในมันเถือกสุเลี้ยวก็น้อเจ้าจางปีที่ในทบจุงมันทุกมันทุกนี่เนี่ยพี่ก็ย้อนนั้นทำต่อข้าวนอกเกียงลีสวยปีซาสังหุ่นมุนพวงมาปีสว่างปามีก็น้ออันนี้ก็ข้างความมีหมอยตัวไอ้ผู้เจ้ป้องเมื่อใจเลยหันในยักเลยตัวผู้กวยว่ามันพิสามตัวเรียบเสียสามีก็กว้างพอตัวไว้สับปะสับยำสับไปลงเจ้นอน้องตีวนตับเขาขึ้นก็เป็นปีเท่าไหร่เช่นเราก็ถามก็ยินมันสีจำค่ะเปียโมเลียน้องปีดีทำสบายยันเก้าเปียกันตั้งนี่ดีนะปล่อยพี่นี่พี่จวงไม่นะใส่น้ำฟ้าน้องยิงพี่มีชื่อก็ที่ร้านนี้พี่แค่นตัวเปิดตัวแต่มาแซงน้องยิงพี่ก็พี่ว่าเมื่อน้องมาลัดเธอมีที่พิษปึงเครื่องเกิงกว่าใส่ก็แค่นาตัวใส่ข้างวังปันนาพี่นาพี่นาพี่น้องความจนโตเทียนใจพี่อยู่สาวให้ก็น้าความจนมาสู่ที่วันใจพี่เฮาเข้านอนเธอขณะลูกตาทุกวันจนนิลาตาหวังฟังเจ้าวัดมาสู่ทุกที่ตาขณะมุ่งหวังสุดท้ายปุริมาพบเมียนตาเสนางเลยหามุงตัวก็คุยพี่มาสู่นางเลยทบคุณนี่น้อ
อ๋อค่ะเลยลือฮือลือใจถ่อมด้วยเพ่งความกันเยี่ยวในจึงยิ่งหัวข่าวนุ่นก็มีเกี่ยวกับเลยลองว่าเจอจัดคือก้นเจอเลยก็อำว่าลิกไล่ฟิงแงวันเมืองแลศึกปืนนั่นตื้นอำผาดยานกันเลยค่ะนะเหมือนอันลิกไล่เฮืองนั่นเพราะว่าเมืองอันลิกไล่เฮืองนั่นในก็ก้นเมืองเขาก็ขึ้นใหญ่ค่ะก้นคืออันขึ้นใหญ่นั่นก็ลิกไล่เขาก็ตีเฮืองว่าเจิงหนังไหนอยู่ค่ะนะเมื่อหนังเมืองใต้เฮาคาในลิกก็เตรียมตัวความเต็มข้อฟิงแงก็กึกปลาจับมานำลินหินผาวันเมืองเฮาอยู่เสตาก็เปื้อเลยผัดยานลิกไล่กว่าตั้งหึงแลลิกไล่เฮาจังอ่ำจางเฮืองเหี่ยวค่ะนะเพราะนั้นจึงเฮาคาจ่องไกคุกคนเฮาคุกคนวงจะไลและบางปอกว่าว่าเนี่ยคู่หมอภูมิปัญญาใหญ่ลวงเขานั่นก็เฮาสอนปันบอกปืนแพร่ปันกันในนั่นค่ะนะและเฮาสืบสอนปันลูกปันล้านเฮาคาเตลีสิออนต้อนเสกเก่ากันอยู่ค่ะนะย้อนนั่นแหละนำกัดภูมิปืนหู้เขาย่ำเหลวนั่นตัวตายก็จืออ่ำหายไล่อ่ำเปิงให้พ่อจังยิงจ้อมกว่าปานสืบปานเย้านั่นก็จังเลยคึงออกเป็นมานั่นค่ะนะกูลองกวนอ่ำบ่ปับลึกพื้นไล่5ลองปืนหู้ตั้งหัน5จังหนังไหนค่ะอ้อลิกกึ้มก่อคือจึ้มลิกส่วนก่อคือหย่อนลิกจึนก่อคือขึ้นลิกย่อมก่อคือน้อมลิกแก่นก่อคือแขนลิกเหลียวก่อคือเหงียวลิกแพก่อคือแง่ลิกหลมก่อคือจุ๋มลิกเหม่อก่อคือเหย่อลิกเว้าก่อคือเมาลิกเลี้ยงก่อคือแห้งลิกเมาก่อคือเหงาลิกหันก่อคืองานลิกย่านก่อคือกันลิกลึกก่อคือคึกลิกใหญ่ก็คือไปในนั่นก็เป็นข้อความก้นอันผู้ลงเหรียญกัดแขนเขาเสียแล้วเอามาฝากตอนชู้ถึงปอมแม่พี่น้องเขาให้แรงยินถ่อมจ้อมกันแลอ่อนกันคัดเจอสืบเฮียนหาตั้งหูปีหยาตั้งหมอเฮาบ่เต็มตัวลิกไล่ในน้ำตาลก็คือก็เป็นพ่อดีดัดทุกคามอขนานค่ะนะฝากตอนชู้ถึงพี่น้องเขาเจอหนังไหนค่ะอ้อเนาะดีค่ะเนาะเมืองตลาดสำคัญนะคุณในชุมชนหูเลี้ยงเขาดีค่ะเนาะว่าเกิดใจหังเฮาดีๆเลยนะคือมาตามันน่ะเขาเพื่อว่าน่ะคือสิรวมมือดีคือต่างๆคันดีๆแหละแล้วหนังพวกนั้นเขาก็ต่างว่าในคือทางพ่อในเขาขาดอะไรเขาออกในคือทางพ่อในกว่าขายกรีนเนื้อหางเนื้อหัวเดลี่เนี่ยมีเนี่ยจังเนี่ยคุณเนาะครับเนาะดีพวกนั้นเขาก็ทุกมาค่ะเนาะทุกมาฝากลูกโกนเขายิ้มเนี่ยในพวกของจังเนี่ยคุณว่าข้ามามือทางข้านักบุญในก่อผู้ใดทัดคือทางผู้วัดมาถึงคดีมือเขาในเพียงนั้นอยู่งามช้ำสาวดีกันอ๋อเดี๋ยวอยู่กินวันอย่ามาเฮ็ดอย่าเฮ็ดเราขอข้ามาในก่อพี่นั้นชวนเชื่อได้ดีอะไรมีกุ่นกาดังขายดังแค่ต่างเราก็ดีเขาเจ้ามูใหญ่คุณว่าข้าเมืองตลาดทางข้านักบุญถือดาเนาะเหลือในเดือนหนังเขาเลยมากุ่นกาดังขายได้nhiều anh mi tụ mi chợ và này làเขาก่อเลยมาดังcuốn anh khăm rồi nó khoácเขาจังอังมาขายบันก็ดีจังมูเนี่ยเนาะขำเอาก็ดีเมืองไหนวะยาเจอฮะเจอพวกนี้ทำเบียดตีเตยเบียดนั้นทางถูกเตะก้นในวันในเมืองไหนเลยก็เพื่อเขาเลยมีกติเสร็จแต่ดังพี่รู้ตรงนั้นเชียวเลยเบียดนั้นเข้มเด้เบียดนั้นจ้วงเชื่อเด็กมีหลายก็หลายปากหลายเฮียงก็ชื่อเอาที่ก็ใครค้ำในก็ปันใครงิ้นในก็ปันอ๋อจ้าใครอ่ะใครว่ากลางคือว่าใครย้อน25,00020,000ก็ปันมีหลายก็อันนี้เด้มีไว้ก็เลี้ยงไว้ค่ะก็เลี้ยงก็ชื่อยังเขามาท่องเมืองเอาโอ้ดีก็เนาะคนทำควักเลี้ยงเขาในมีอยู่เนี่ยมีเนี่ยโอ้ดีก็อย่าปีว่าเดือนทำของเขาล้อเจมันชุกขมิ้นเขาเจ้าเนี่ยก็เธอบ่มขึ้นไปเอาเลยขึ้นมือนางเขาปวมาลงเลยดูฮักจะมือใหญ่คุณเอาข้ามาค่ะนางพระเดียนในก็เลี้ยงไว้ใครที่มือเดียได้เอาก้นในควักเลี้ยงเขาในปันแต่มาเอาก้นปันในวันในเมืองเอาปันแต่มาเอาก้นมีปันเอาก้นมีปันก็เสียงก้นปันก็เสียงเอาก้นของในหางในหัวในปัน
ปันบ่มีโกยาก็ไม่ถึงว่ามึงผู้ในเตี้ยนวันก็ถือยาว่าจังไหนเฮ็ดจะดีเอาคนในห้างในหอในวันในเมืองแล้วมีทางยาว่าได้กึดนางภาวตีในก็ยาตาเดียบันผีลูกตรงนั้นว่าพยายามตัวเร็วในเลยว่ากำสุนมุนต่อดีขานอนเมื่อนังสมุนใหญ่คุณคำต่างเมืองเขาซ้ำเลยเอาคนมาขายเป็นเฮาในเป็นมีสุนมีลาบเต้ๆดีขาเมื่อนังนางเอาขาในก็เกลอดจังค่อยจังตายอยู่ดีขานอนก็ไม่ได้ใต้เอาไหนเขาเดี๋ยวอาปันเขาเดี๋ยวในมือสมุนใหญ่คุณคำเมืองราชสังขารกูมาไหนใจก็ตักกิเลสขามเอาหนังนั้นข้อปงความเอาจังนะอันเลือดดีขานเปลี่ยนใจอ่อนในเนี่ยเจอใครไปกับคนก่อนในนั้นมันมีอเบียดจังหือมันมีตังพิจังหือพวกอะไรเอาคำในขอกเรียกได้ย้อนโดยมันมาถังในเมืองเฮาถึงที่มานอนเฮินผู้เจ้าหน้าเห็นมาลักเอาเสียงเนื้อห่างเนื้อหอเห็นแหละเขาจังไรเขากัดยิ่งยับถึงที่สมบูรณ์เลยมาแถวถึงก็ดีในมือสมุนของเราคำในขยะเลี้ยวใต้อ่อนเนาะยามในขิงในคุณคำเมืองจำปานากูนั่นขายบ้านเฮายากำลังตั้งพิษมาปีมาจึงเนาะที่ขนาดในตั้งพิษเขาอมีที่ขาอันนังคุณคำเมืองจำปานากูลัดนั่นซื้อใจขานี่เสียงลูกในมันเป็นเสียงอันเมียเจ้าเยซูบันมาเพื่ออันพระข้าพี่น้องเลยพัดมือลงบลานาชีนั้นพระเขาในก็เป็นลูกไทยซื้อพันเสียงบ้านหนึ่งนังเจ้าขาอันใดเดก็เพื่อว่าได้คำดังแบบมาจะสอนจังนั้นเลยมีรองดังมาจังนั้นดีค่ะโอ้เวียนนั้นเนี่ยเป็นเสียงเมาหลงสมุนไพรคุณว่าคำมือสมานกูนายเป็นนั้นใจก็ใจงอใช่ไหมเป็นนั้นตลาดเถให้กินเนื้อหมาเนื้อข้อเปิดจำนางเบียมาดูตาสีบ้านในความจับจำความไปในดูในคิ้วเสียอีดงเอาเนื้อเข้าเป็นเตาฝืนน้ำงำนี่นั่นวันกินเนื้อหมาเนื้อข้อเปิดย่อมตลาดวันอยู่เฮ็ดแค่แต่สมุนไพรคุณว่าคำมือสมานกูนายเมื่อในแก้ปั่นทางเราแก้ลายที่ได้ว่าเราเมื่อไหร่นะเดี๋ยวนั้นเมื่อใครยิ้มเมาหูเมาแข็งมือขี่เรียกเกลือมือมาอย่างล่างมาลองเขาจังตีจังเสียมันแล้วว่าเขามันก้นหนีไงเนี่ยเขาไม่เอาเลยคนก้นเลยฮัลโหลไปวะมันไปวะคำเลยจะว่าจำคำเลยใครอ่ะตรงนี้ให้ทางเมียนใครอ่ะว่าเมียนไปไว้อ่ะก็ไม่ได้เมื่อวันไหนคอกเรียกเขาเลยโน่ดีค่ะโน่ย่อมไรเลยค่ะมันเรียนไปเหรอใครเอาถ้าบอกเดี๋ยวก็เลยกระหลิงเขาแค่เดี๋ยวนื้อเขาก็มุ่งกับเรื่องมันก็เม็ดทางตีอะไรนะใต้เหรอแล้วหนังที่มันก็ถึงว่าเขามีเลี้ยวหลวงหมักคือทางคือขอจิมือมึนชื่นก่อนนะเขาก็ผัดอะไรปอผัดด้วยเลี้ยวเขาในด้วยใต้แบบนี้เนาะนอนในเต็มท้องหรือเลยความปรุงคนรักเก่าดีค่ะว่ามันถึกเลยกี่รถน้าอ่อนพระวัตินั่นในฉันก็ให้ผัดอะไรสีกำเขาดีผัดย่ำเดียวดีค่ะพอเลยพอโน่พอเลยมันผัดอะไรในบ่มันแค่เดียกี่เสียกี่มาอะไรอยู่วันเป็นนางพระวัติในพวกนี้นะย่ำในขิงในผีลูกหลงมาไปกินนั่นมันก็มาไปที่ใดออกทางออกคอยปัดจ้ำถูกนางพระวัติง่ายทั้งที่ว่ากับเอาตายพ่ายหลวงไรพวกนั้นจริงจ้ำหนังทะเลวันทะเลเมืองก่อนดีปานที่ปันเตรียมเมืองที่ไรเฮ็ดบุกคุยเฮาอาเป็นนางพระวัติในย่ำในขิงในเนี่ยตาอ่อนนางนั่นกว่ากระดินผีลูกหลงตั้งเหนียวขันไฟไว้ละได้นางพระวัติอ่อนนึถึงกระดินเนอมาเห็นลูกน้ำมาพาลูกยาลงนะก็ไว้ที่นั้นเจ้าปีเปิดตัวเจ้าอันมีลูกวงตีมากเลยเจ้าปีอำคว้างเหลือไหลเจ้าเข้าเฮเลเดลัยเขานะช่วงที่ลูกหลงในใครเอาเจ้าปีที่ที่เจ้าหูชักเจ้าปีหูกะเตรียมน้อยมองเจออยู่ที่คานปีดีอยู่กันในที่เปิดตัวมือผีลูกหลงมาเจ้าอย่าปีมีลองเสือเล็กเสือน้อยทางนั้นเจ้าพี่น้องก็ขี้คมสิแลอยู่เปิดทาพี่รู้ให้สังไหนก็ใครเอาเตืองเก่าเตืองผ้าวันพี่ไหนอันนี้เทศสาปานอ่อนถ้าน้ำนี่ตั้งเลยก็เช่นก็มาเขียมาให้กันเดี๋ยวมา
อ๋อเลยก็มุ่งใหญ่หัวเข้าในเมื่อได้ใจดีใจหวานลางสัมปันเป็นช่องก็รู้มั้ยฟิวท่านน้องครูเน้นท่านน้องครูเน้นใครเยาน้ำข้าวเดียวนี้อย่าปีดองไม่เคยสั่งแค่โดนกีซีเกมมาล้างไทยก็ด้วยงาของชิกเหลียวชะบดตัดลำคอมันนะคุยกะเขาเรียกกันหน้าชีตาก็ความเป็นมีไว้อยู่อิงยาเป้แห้งขึ้นอันวันนั้นเมื่อหลีหูถึงพี่ลู่ลงเฮ้ยถูไม่ชะบดตัดผมเองมึงเหรอไว้เลยอยากฟ้ามาขาเก่งเงี้ยเมื่อนี้หูเขาว่าไอ้ในพร้อมเอาตายไปได้เต็มมีรองกัดเย็นเจอเนื้อเมืองตลาดสังขารนกุลในมันตีเก้าเห็นไหนกุยกะโบมือไทยรวดดังอัศักมือนั่นในกะเมืองตลาดสังขารนกุลใน7 วันหนึ่งก็อันเมื่อย้อนกินนั่นเมื่ออย่าปีย้อนสีปอกสีเอาแลป้ายกว่าต่างตีต่างเลี้ยนนั่นตีเป็นอันจือเจอบ่เมื่อเสียหลายเจอมันก็ที่ความเขียวเมื่อนี้หูทำไมกว่าโอ้ยเงียบเอาการข้อไม่เห็นตัวเหลียวในปีนี้การข้อลงมาในสัมพันธ์รวมเข้าช้ำรวมช้ำย้องในมาขัดเป็ดตื่นเลี้ยวกึกวันกึกเมืองตลาดสังขารนกุลในปีนี้มากันในผู้พี่ลูกก็ตายแล้วในเขาก็หลวนกันขึ้นมือตีหางตีหอมันจะเล่นนังพาตีกันเนาะดิคานอเจ้าพี่ถูกเป็นเช็ดจ่าปานอ่อนเจ้าพี่จับจอมพร้อมไปเดี๋ยวเลียมาแล้วมือเนาะนั่งเนาะในเฮาค่ะมาถ่อมเต้ข่าวเงาเทียง1อันในนั่นค่ะวันศุกร์ที่20เดือน12เฮงปลาย23ในค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในตอนที่10ในซึ่งเดออกข้าวตั้งค่ะกิ้วมาค่ะตั้งมึงเจดอนเก้งใหม่ค่ะเดมาเปิดปังบอย Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ค่ะในอองตีตำบลท่าสาราเมืองเก้งใหม่เซดอนเก้งใหม่ในวันศุกร์ที่20เดือน12เฮงปลาย23ในค่ะในข้าวย่ำ5 โมงกลางค่ำนั่นค่ะในวันศุกร์ที่20เข้า5 โมงกลางค่ำนั่นเตมาถึงดีกองบิน41เจดอนเก้งใหม่คงเฮอมินในนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะยอก็เตมีผู้กวนเจดอนเก้งใหม่นะคะผู้รูล้อมด้วยถึงผู้อุปเปิงนะคะผลิตนะคะจุ้มพักที่5นะคะน้อยแล้วก็หลายฝ่ายอีกป้าคนเหตุการณ์หาบการคุ้นแลพี่น้องเขาอ่อนกันกว่าเข้าเฝ้านะคะเนาะตั้งหมดตั้งเสียงนั่นนะคะเยาก็ได้ออกข้าวตั้งมาแอวเยี่ยมตั้งเจดอนเก้งใหม่นะคะเยาก็มาเปิดปันปังนะคะเปิดห้องว่า Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่นะคะตีในตั้งท่าศาลานั่นสิในนั่นค่ะพี่น้องเขาก็ได้มีลายหมู่ลายจุ้มในค่ะอ่อนกันไปห้องหับตอนจมูกเนี่ยคุณค่ำในตุนที่10และเจ้านางหัวค่ำในตุนที่10เขาในวันศุกร์ที่20เดือน12สิงหาคมปากไป66อันจำติถึงในอันนี้ก็เป็นข่าวเงาเพราะว่าพี่น้องเขาดีกว่าข้าวตั้งเหล่านั่นในก็เฮาหางเฮียนข้าวย่ำกันผือไว้พองก็เตลีเปิ้นก็เตมีอลองตั้งปิกตั้งลองกว่ามาไปหนังหือป้อเตง่ายเงียบเนี่ยก็เจิมเจอในค่ะเนาะในก็เป็นข่าวเงาเที่ยง1อันเอามาฝากตวนจู้ถึงปอแม่ปีน้องๆเขาให้แรงยินถ่อมจ้อมกันว่าเจิ้งหนังในค่ะนี่น้องเหรอเหมือนไอ้เจ้วันดีปีถูกแล้วเลยครับพี่น้องเลยมาพบกันไปป่าปีเดียเลยย้อนสอนมนต์ตอนก็ตื้อฮิเลเนี่ยปีนี้ใจคู่ใจเรียงเส้นเปิ้นใจเขียนใต้นอกใต้ฝั่งเจ้าให้เจ้าหน้าก้องในย้อนในดัดเนี่ยน้องเขาเอ็นนะพอขาปีลาคาเลยถึงน้องยิ่งค่อยผอมค่ะเดี๋ยวน้องเลยโทรมาปีโก้นั่นก็พอตีเนี่ยเจ็บมันไม่ใครปอกเลี้ยมดอกมักหลอดของลิมือเองตัว
sàn pan mờ trong giờ quay mơ tút ya sức cầm phà thật xuống khuyên nồi nồi tuổi nhà nắng chấm sáng ấp nắng xuyên nhị oang thuần đi mưa trong bên mương yàn này nó nhấp tuệ nhục vùng lung cổ tôn côn sụt một chẳng hàng ngàn bên am cùng xuống thôn con ngànการก็หมอใจจิตมันปากกาเน็บคำแก้มจำนางลุ่มเยอะพอคุยน่าก็อัพชีโตโยต้าโคโรลาเมียวซาลุนปากามาเธอจึงย่อยย่อยตัวน้องเฮาเยอะกำเธอคำมีพลังย่อมโกน้ำไผ่อะไรกินย่อมโกน้ำไผ่อะไรกินในนอช่างเสมุนมันปานอ่อนย้อนสู่กองมูลามวันมันถึงหอมหึงเมียงตั้งสู่ตั้งเอาปูเป้าเลยเมื่อขึ้นจังหนย้อนสินกินข้าวพักรวมเป็นจะปล่อยปักน้อยจมจ้อมลอมักเกิดคันสองอันน้องเตกินกว่าเปลี่ยนตาไหลลาทักเจ้าให้เจ้าหน้าสาวพี่ใจนกใจปังในวันมันหูจางขึ้นเนื้อเกียงเนื้อโซ่ห่มรอที่จะนอนใจที่คูเตียงห่วงในเนื้อนกินกว่าอื่นกว่าไรอยู่ค่าโอ้กินกว่าอื่นกว่าไรอยู่ค่าก็ไหนก็คิดจักก็เสียงเลี้ยงนางชาวางตาพักกินจบไปเที่ยงห่างเองเชื่อกุ่งไปน้องเขาในมีเสื้อเหนียวเราหันโตเครื่องเรื่องสูงโตเครื่องเรื่องสูง
เลยหางแห่นไว้ปันตันกาป้าอยู่ลีฝากตวนจุดถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาเขาค่ะป้าอยู่ลีในวันมื้อในยิ่งหมูขาวนู่นเลยหางแห่นไว้ตั้งกินอันลีเงืองแวตาที่เป็นตั้งเป็นโหเจ็บโหไข่ผายเร็วในสองพี่น้องเขายามเป็นกันพองค่ะป้อยามเป็นมาถ่อมซ่อมกันตั้งในค่ะตั้งเป็นโหไข่ผายเร็วอันว่านั่นมีก้นเป็นน้ำเตะๆอำว่าผู้ยิ่งและผู้ใจฮู้จักตั้งเป็นในตั้งนำค่ะย้อนว่ามันเป็นตั้งเป็นอันเฮาไกลเลยยินเปิ้นลัดกันมาจิ้มเล็กมือเฮาคาก็เล็กนั่นไกลเลยยินผู้ใหญ่อุบกันว่าเป็นตั้งเป็นโหไข่นั่นคานเจอหนามันเจ็บมันจีเหมือนมีตัวเมี่ยงอยู่ในหูสิคบเสือจี้เสือว่าซึ่งหนังนั้นค่ะนะพอถึงกับเมื่อเร็วมาเฮาจังเลยฮู้ว่ามันคานเจอเต้กินอำไลนอนอำลับเฮ็ดสังกออำมวนอำเสื้อไลย้อนว่ามันเจ็บแกนไว้ผายเร็วกุ้ยอีกเนื้อมีก้นถามมาว่าเตไลเงื่องแวตั้งกินสังพองหนังหือเตเฮ็ดเฮอตั้งเป็นมันหาเฮียงนั่นลดยอมลงมาแหละเฮาขาดเตลัดนี้ลองเงื่องแวอาหาราตั้งเป็นจอมหนังคักตวนปะไตในอันที่เฮาขาดเตหมอกลัดปันในค่ะตั้งกินอันเฮ็ดเฮาหูไข่ผายเร็วท่าแห้งขึ้นมานั่นติมี1เราหมักไม่อันเอาหมักอีดเฮ็ดนั่นค่ะ2ตับไก่เนื้อแยนและถูปึกแข็งกูอันค่ะนะอันที่3หมักอิดและเนียงและกาฟีค่ะข้อที่4หมักไม่แห้งพองหวานอันเสริญให้เขาพักนั่นค่ะนะช็อกโกแลตทอปาดและหมักจอกในค่ะข้อที่5ว่นน้ำแหน่นเพียวก็จังเป็นหูขึ้นหูจี้ผายเร็วไรค่ะนะข้อที่6นอนอ่ำอิ่มข้อที่7ตักแหลดน้ำป่นตีข้อที่8อยู่เนื้อปืนตีอันมีเสียงหลังค่ะข้อที่9สภาวะแหลกลายเหมือนหนังข้าวไม้ข้าวเฮียงนั่นเป็นข้าวดีตั้งเป็นในไก่ป่อเป็นเลอเซเปิ้นค่ะนะข้อที่10ลองแหลกลายในตัวคิงเฮาฮอร์โมนเฮาค่ะเหมือนหนังนั่งยิ่งอันเจอยาให้กังสันเถเจิงหนังไหนค่ะในก็เป็นปื้นหูซิคิกจอกคักเอามาฝากเตือนถึงพ่อแม่พี่น้องเขาอะไรยินถ่อมซ้ำกันค่ะไปเลยนี้ก็เจ็บค้างอยู่ปีคำวันเก้าก็จมป้นเนียนหน้าหัวมาปะป้นเจ็ดลูกกอกโหเด้เนาะอ๋อนะสวัสดีลูกเยอะจันหมวกเล่าปีหัวไปเลยนี้ก็แรงคิดอิดดูในที่มันเมืองก็ย่อมถึงลำยึกลำหุยเยดันในสายตีไปเลยปองอิงตะทองหลังตังเฮือนปุยเคมนเมืองปีอำโลทรงจึงตั้งลูกลางเป็นต่างเนปัดกันเขาไก่ตัวสวัสดีลุมนั้นก็ไม่เล่าชาเดมนั้นปาเล่าลาปนในเปียมีจังเนื้อใจบนเมืองเปลี่ยนอำนั้นก็ควรเพียงนอลูกยิงเป็นจำป่วยอยู่เลยจอมไฟสัวสาลีคำก็โคตรเชิงกูลูกยิงเป็นเปียงเสียงหิมจิกจิกคนในหานออำนั้นก็คำปังหางเล่าปิวหนออำดวมดันเหมือนยังใจปังอันเป็นสักทีลงลาคำวันเมืองยังเชิงปีน้อยที่สาเลใจเอาก็ปองอำนั้นตูจันกำอำดันสู้ก็เล่าเลยใจปีสองเลยกึดนักโคตรตัวยันเศร้าจนเมืองเลยใจปีกินตาเราฟิมตั้งอำมาแต่เอาเพิ่นคนในมะเกนโดนในกอดได้รู้เล็กตันเล็ดปูเยนำตาเป็นเหมือนไหลเตียเยดันไหนเลี้ยวนอกไปเลยเฮ็ดน้องกุนกาจังไข่ใส่บนเมืองยุ่มเชิงไปเปลี่ยนเยดันในเลี้ยวคำปังห้องเล่าปีไปเลยมีก็เจ็บข้าง
อะไรโคเปียนตัวจะรู้เยดันนายเลวใจตีไปเลยนี้ก็จับข้างอิดดูพีงอะไรซ้อนเยดันหมอกใจเลยไปเลยนี้ก็ฟองเตลังตังพยันลงตัวพีงอะไรให้กองคิดซื้อเรียเพื่อนกันแน่นอนตัวก็เปลี่ยนดาวเปลี่ยนตาที่โดดตั้งโดดเดว่าเชสมอนคุณที่เมืองใจนอเหมือนจังเล่าที่เฮาโลเปลี่ยนหุ่นยนต์ด้วยลูเมาฟอตามือเป็นจางซึ่งนี่นอปานโคตรเทืองด้วยลูกยิงลูกใจเป็นว่าขึ้นจวงที่งานส่วนแรงโมในตัวได้ลูกนั้นก็ข้างเก่าก็เล่าที่จองสุลันทำกว่าสู้แม่นางมอสู้ลิกนางแม่ยางสอนปามีก็เท่าฉับพาวตัวได้ลูกอีเดียมอนเสียงน้องเล่าเล็ดเที่ยววัดเมืองคำน้ำเมาเลี้ยงเทียบพาปีคำวันตานางสองอันปามีก็สีกะละนาปีคำวันในตัวเฮาในคำนั้นเลยจังเปลี่ยนเสียงหลีเมืองกว้างปินหน้าเป็นน้ำมันเขียวขึ้นเหมือนจอกหัวมันเสียงปลาเมืองขุดออกกลางเกี่ยวนิ้วเป็นน้ำมันของแรงช้ำจองเหมือนนางจังเฮานี่เขาเปลี่ยนคำเปลี่ยนตัวลงตัวเป็นในดิมทางที่เลยย่อกว้างโยเฮ็ดตรงมวยเทียนกว้างเสียงวันนี้นอนสวัสดีลูกคำลูกเปียเหมือนนางจึงเฮานี่เล่าว่าไปเลยมีก็เจ็บข้างวันปานวันนี้อันนี้เคี้ยวเปลี่ยนห้างเรื่องก็มวนเมืองน้องกลางผัดยานใจปีไว้นอนที่ในนางเขาเป็นสอนการยานเจ็ดเจนไปเดินมีก็มาที่สลัมทองไว้ไหลข้าคำเมื่อยาวเมื่อเหลียวเนี่ยเอาติดหลอมป้ายาวเลยเมืองเจอเมืองเหนื่อยอยู่นอนสู้กับบือเมตตาเชียงหล่นลูกใจเป็นเชิงว่าที่จึกลูกใจเป็นโลดโตก็น้องตาตีสักการะไฟกินเสียงปลีเตียเหมือนเจ้าในพันก็ยังทรงตัวพิสูกรรมพันปันเลือดซับในหน้าปางปานพี่เจริญเขาอยู่เงาดวงเงากลมทางเจริญนี้ก็อิดลูยนาตัวเขาเก่ากุลาเตียเจริญในที่ว่าเตะปึงตังหูในอันนี้ใส่กว่านางเห็ดเมาเยียนตึกแต่เมื่อนั่งคำเอาก็ปองปาเมื่อนางเจ้านี่มองมังอาจารย์สิใหญ่อะไรจะเหมือนกว่านอนว่ามองละมองสุดดวงติกทันจึงซึ่งให้พบปมหยอปอจอปมเมียนปอหันวันนี้นอนตัวเฮาก็ยาสุดดวงมองหันข้าวปียากูเล่นนับเจ้าขับกูเล่นพลากูเล่นลงโคปันตามเปียอันนี้นาจุมันสู้มาเหลียวในเลียนเลี้ยสั่งตังจอหนุ่มนอนคำก็เข่าท่าใส่ปิธามาตวงอันปานี้ก็คาลาติสาตวงมังเทียมคือเท่านี้ตัวเป็นหัวข้าวเปียเฮาเลยสั่งซื้อข้าวเปียยอดพักไปเลยนี้ก็ยอดมันหวานดิแกงเปียสั่งซื้อเปลี่ยนยอดมาแล้วปามีก็ยอดมันหวานดีสู้สั่งซื้ออีเดียมอนเท่านั้นเป็นน้ำยุจนหมักมันหมักวงช่างพออยู่ป้อมก็เลยสุดล้นทุกคนมันหลายคน
ถ่อมด้วยความกับถูกกันค่ะโคลีโคปานาโคจ้าโคปาหลังโคไหล70เฮ็ดอย่างเหลียวอ่ำไหลโคล้อยๆขันกาโคอาปากขันป้อโคฮักอ่ำเอาไม่ไก่ปีตายเอาน้องเตี้ยนโคของเหมือนปัญญาซอกลายป่าหือหันก้นโคสร้างพ่อป้อเผอป้ายตอหลอกมันเงือโคสร้างพ่ออ่ำลีป้ายตอหลอกโคลายโคเพอย่านุ่งเข้าปังจ้าก้นกว่าก้าอย่าพันแพร่ผู้หญิงไหนค่ะในก็เจอเตค่ะบอกว่าก้ามาไหนค่ะเนาะอันไหนอ่ำถูกเลยกว่าเรียนนั่งยิงเขานั่นค่ะเนาะเตเฮ็ดให้ลองการกล้าการขายนั่นมันติเกียนฟังกันไว้จอมเนี่ยค่ะกำนำเนี่ยกลใจเขาไหนค่ะนะเพราะว่ามีเงินนำมาก็แล้วเนาะค่ะมีหังค่ะหรือซื้อว่ากว่านั่งอุบกุมกันในเสียงเฮ้ยก็หาเอานั่งยิงเขาเห็นในนั้นค่ะเนาะยันนั่นแหละสังว่าใครกะมักมีในจึงอย่าไปเล่นนั่งยิงนะคะในก็อันก้นอยู่ไปตั้งขึ้นก็ถูลีเลเฮ็ดอันลีก้นอันออกตั้งก็ถูลีเลเฮ็ดอันรองลีย้อนนั่นแหละติได้เฮ็ดลองลีในการมีใจสัจจะมันกึ้มในการในลองตั้งกล้าตั้งขายกูลองก็อันนั้นก็ตีหยับมันก็ติง่ายลมเจอมาไหนค่ะติปวดจุกเป็นหลับปันเฮาขาให้เลยก้าของไขมันนั่นค่ะเนาะย้อนนั้นอย่าไปเฮ็ดพิษเปิงมันล่าๆไหนค่ะพิษเปิงอีในกว่าใหญ่เต้ไหนค่ะนะก็มาลาเดี๋ยวคณะซุยอย่าไปมีเมน้อยนะในค่ะเนาะในเอาตัวยุกอย่างมันค่ะนะก็มาบ่สู่ออกตาเนี่ยก็หาเมน้อยนะในค่ะนะหำเอาเมน้อยโลเนี่ยค่ะเมน้อยไม่อิดเนี่ยมันเป็นอันเล็กอันออดนี่ค่ะนะเนาะบ่เป็นความตั้งปอดออกเขานั่นเอาอันน้อยในค่ะเนาะเอาอันนำค่ะเมียน้อยเนี่ยมีเอเนี่ยค่ะว่าบ่เป็นความไทยเขาเมียน้อยมีเอนั่นค่ะนะเนาะมีเก๋นั่นค่ะนะอย่างนั้นแหละเอาเมียมาแทงไว้เสียก่อนเนี่ยค่ะเนาะเยสังก็อำป้อลีเนี่ยค่ะถูกใจมีก็มีใจพึ่งค่ะเนาะเผลอลัดก็มันเกี้ยค่ะลองตั้งอันไหนก็กลายเป็นไว้จึงหือก็ลีถูกลีหันถึงกลางใจเปิ้นกลางใจเฮาจอมเนี่ยค่ะหรือใส่กันแทงก่อนค่ะทำไมในเขาได้ห้องความว่ากันว่าในใต้ย่านเมืองในเขาตัวโลเมื่อเฮาเช่าเสเมืองเฮากรุงจันลอยพากรุงนากรุงตันยำกินยำนวลก็นอทนเปียงใจนอย้อนเปื้อมีวามสู่วามทวามตาสอมหึดใส่เสียงเยอเสียโมหะตัวสะออกผาดยันเตียนเกี่ยกขี้ขยาซึ่งไปนั้นกาเจนั้นทุบวังปอกวังขาคุกจะเลยมาตาปีตูปออีกเหมียวซ้ำอ่ำหูจำลูกใจก็วังเท่าหนึ่งเสียโคเก่าเบียกเสียแล้วเสียมเลียงวังจนจำตับไหลห้วยเคอก็นอเตมือก็สังติงินเสียนานนี้วังพวกวังขาคุกเจริญนานาที่มันมาทาเปตูปออีกสำล้อเมียเพียนเจ้าเชก็เมืองไปยามลูกใจในเตะปวกขึ้นเปลี่ยนเมืองเปิ้นเสมาวังปอกวังขาเฮหน้ามวยเนียนทั้งเปิดเฮ็ดที่ลูกนังตะเปียวันอันที่เมืองเป็นเมืองสินไทยในปอวันเตดปอนอสำน้ำตาก็ยำยอดไหลแก้มลองลอพอว่าวันหนึ่งมาเฮาขาไตตั้งไหลมีตีน้ำที่กินที่เมืองที่หันที่เย่ยมันเฮาจ่องใครขึ้นเสมอกะมือสั่งมือปวางอยู่ในอ้อนอ
ได้มาพบมาทบกันเจ้งหนังในเซแลยุ่มยำว่าได้หันเจอกันกูก็กูก้นดังหมดดังเสียงข้าวไหลข้าวนั่นค่ะเป็นป่ายแลกๆกว่าก้อยกาตัวเฮาคาใจเฮาคานั่นเดเลยรู้ล้อมด้วยถึงป้ายอยู่ลีเฮาคาป้ายตัวป้ายเจอเฮาเต็มชนอย่าไปให้เป็นดังเป็นรอกาอีสังแหละเฮาหมอฮักกันจุงจันหันตีเลี้ยงกันกูก็กูก้นดังหมดดังเสียงเสกำค่ะตอนแต่วันเมื่อในขาวยิ่งหมู่ขาวนู้นพูดจัดรายการแหละปืนปล่อยเสียงดังห้องปล่อยเสียงจึงไทยสวทเว้งเก้งใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์เฮาคาได้ย้อนผัดยันพี่น้องเขามือกว่าก่อนจ่องขึ้นมาพบมาทบกันเที่ยงในค่ะตอนแต่วันเมื่อในย้อนสู้ปันพี่น้องเขากูก่อกูก้นเฮาเลยอยู่ลีกินหวานเหตุการณ์ขึ้นเดียวมือสูงหนังกลางเจอใครใครเป็นก็เฮาเตรียมทวนกันกูก่อกูก้นดังหมดดังเสียงเสียกำค่ะม่อนๆค่ะขอบใจค่ะบอกอายุวันเกี่ยวสุนัยตินมีสังนึงมาจากเมืองกันตินอ่ำมีสังนึงมาจากเมืองปันยาปีนอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยปี้ป้าจันข้างบ้านนะอยู่ดีๆเข้าห้องยาห้อง1669ไปปูนละโอ้เป็นไอ้หยังนักก็เห็นหลานเปิ้นบอกว่าป้าแกเป็นความดันโลหิตน้ำตาลตกวันนั้นยังหันไปบกยาอยู่เลยก่อนนะว่าป้า
จันเป็นอย่างบัดซอบไปหาหมอนั้นนะปี้ยังน้องเนี่ยบ่เคยไปตรวจเช็คสุขภาพเลยเริ่มกลัวแล้วว่าจะเป็นโรคอะไรก็ใจเย็นๆปี้ว่าต่างที่ดีเขาต้องไปตรวจสุขภาพเปิ้นมีโปรแกรมนัดตรวจผู้ปีไปตรวจจะได้รู้ว่าเฮามีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรอย่างพ่องรู้ก่อนจะได้เตรียมตัวก่อนรักษาก่อนบ่ต้องมานั่งกังวลอันเดียวเฮานัดกันไปตรวจสุขภาพที่โรงยาครบปีพอดีแล้วเนี่ยเจ้าปี้ป้าคนผู้เขานัดกันไปเลยเนาะจะไปลืมเนาะตรวจสุขภาพประจำปีสิ่งดีที่ควรทำรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนเพื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างมีคุณภาพด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์สาธารณภัยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจช่องทางการรับรู้ข่าวสารเตือนภัยทำได้ง่ายนิดเดียวซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำช่องทางไว้โดยโทรมาที่1784ได้ตลอด24ชั่วโมงรู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืนด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์งาคือมีติปิเพกาวิเชแลงาคือติกาติชูแลติเลเพกาวิมาเฮยาค่างาคือชอยาออตุคโลกาติเชวิออเคอคาติผาคาชูโยอาชูโยวิโยกาคาเดติเลอติแกกาพุติลาวิทัปาโตงาคือชอยาอาสติกาวิโยงาคือออตุคโลออเคอคากาติเชวิเวอีเวมาโกติยาเลเลทอกาอายีเวคาชเวเพวิโยอลักวงาคือออตุคโลออเคอคากาติยายามาเตียลาวิโลโกงาคือชอยาทอกาอาสติมากาวิคาชูงาคือมีติปิเพกาวิเจแลงาคือติมูติสติเพเลอติกาเลเลอาชูโยเวอเวปุตาเวกันติภาคาเสติเกคาเดกากาติเชวิทัปาโตงาคือมีติปิชกิเพลากาวิโยเชแลงาคือเทโจมโคคางาคือมียาถาตอกคอปิลาตาเวปุราเวติเจเสนีเสหปามัชหปานิหิงาติเจออกขอทามัววิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตรโกเวออกโลจากเกรทาไทโจมคุโฮคางาคือมียาถาปิยาลาตาวิตอกคอติพายโยนี่คือหนูคือยาแก้เชื้อเวออกข้อชิลแล้วหัวข้อก็คือออกทีจังหวัดที่ไหนนาบาเต็งที่โอหาสิบกิโลเมตรเต็งเลมหลอกเอาพ่อออกยาแก้เชื้อได้นาลีดูแลได้ชุ่มนาลีแล้วมันคือออกยาที่นาลีใช้แต่แล้วก็นาลีชาพยาเต็งเลแล้วหัวข้อก็เชื้อเวและงานแล้วหัวข้อก็เชื้อสมานนะคะดูเมดิโยได้ขอเลมุยิขอยากาลาโกปุจักก็ติผาเปจาวิโยปุจักก็เลปุเวลาตาเวอานาติผาเลไขรัวอานานาพืออานาเชื้อไวรัสซิก้าอานามาโกโรคปวดคอยุงลายก็เวชติผาปุจักก็ปุเวลาตาเวอานาเพวิโยและปุจักก็ชติผาเลตาวาตะคือกะจาเวปุจักก็เพวิโยชดาปะตองะคือเตกาลิลิกะปุจักก็ปุเวลาตาเวไขรัวอานาชติผามากะเพติตุงะคืออตุทะปุจักก็ตาฉิจืงาคือเชตาวิเยคอโลปุจักก็อูเลอเยพิกอติมากะเพติตุงาคือเยคอกะคอมาโกอากะอัจพอโลกะดะเกตุเวอเจติผากะเดตินหะซะว่าบาตาวิทั้งขยะติผาโลโกกะอหุคาเดหุและอากะอัจโลอิกะตุตาวิติผาโมวิโลโกคาเปจมุนาบอยกะคือเยวิติผาโลโกอหุคาเดเบเยอโลโกปุจักก็ติผาเลอิกะเกเลวิอคโลอูเลอเยติผาพิโตลาวิโยชดาปะตองะคือปุจักก็เชกอติติผาทะกะกุจบะปิวิโยและปุจักก็ปุเวลาตาวิไคโลอานาเพวิทยาทาญิญิตาและสุญวิอยาชอคโลแลอตุหนาชนากะนาชินาและจามะกะโดมะกะเลพิพิยอยอติผา
เตเลกางาคือว่าละว่าเมฟัวสอสูนี่แหละติผาโตลาวิโยติผาพาเลนาจาละโกพิโตลาวิกาสุติผามาโกอากาซุวิกาสุโตลาเลนักขสุติผากะโตลาวิโยและงาคือเลอนาวิโอฮิติผาจะเคโตลาวิโลโกมอสละกูเกโลไกเลหาจะหาไซอลโกไคลัวอานาจะได้ผาเลนัชดอมาเพวิอจือจอวิโยยาเกปัวติผาเอสไพรีปอตาวิมาโกไฮบูโปรเฟนติผาปอตาวิเชเลไคลัวอานาเพวิทยาธาดอเลหาซามาเพวินัชโยอลโกนัชจะได้ผาเลอตุคลุสกาทิโตลามาดูจาติปีวิเจไคลัวอานาเพวิทยาธานัชเยอไกเลกาจะหาซาวิโยวิจากกปุเวลาตาวิไคลัวอานาจะได้ผาเลนี่คือนากาเลฝาปื้อเวลโกไคลัวอานาจะได้ผานี่คือเกโลปูไปตุโยNi po ti po o mo da tha O ta kili ma hiu tho ka She like to o ta ve o ya ti pha Chi ba ti po o phe ga ja Ni po ti po o mo da tha No ta nga le le ma ya she O ta po ma ha tu she ve ni ma shi Chi ba ti po do mo la Ni po ti po Ti po o mo da tha No ta nga le le ma ya she O ta po ma ha tu she ve ma shi Chi ba ti po do mo na Ni po ti po
บุดาจาวิโยยานิมุลก็ติปอทอกาดาจาวิโอยาชอคลงะคือติปอกกะมีลาวิทัปตออรอเปติกาเลเลทาตาอุยอยาวิโอคโลลาเซจาเลอตอยอลาวิโยแมฮาวิโอวิโอเนียละหุยาขะพอเชพโลเชตาเวขะคิเพเชเลติกาเลเลทอกาจาเมโดเมซุเมกาเมฮาเลโดซาเชอเลนาชเดจวิโอยาคโลกานี่คือไทมิงกอคโลแลมุยิขอยามาปุหิวิโลเมจระปะตองะคือติกาลิเลกาอเจ้ายาคัสเพตอลาเทเวอานาอากอติพัทธามนี่คือตอดะเลอปูกะกะกิตูจาเวดอเวเชเวจอเวเตเจลิลิพอกาอาชุยอตุยอยะกะทะคาเดญหาซาดักอิสิแมอลอโกเชซาจอซาปุวิอจติพาแต่ฮอตาวิมาจอคือกาวิลอโกลิอาชุยอขยอกะกะจาเลกะติยูเวเตคาเจติจอเวจิแมเอกงะฮือชอยาชอลิมาเวเชซาจอซาปุอะทะลอโกเชซาจอซาปุเวเลออฟุคามะ
จอวิชาจะนิมาโมโลจีเลยอยากค่าคาตินี้คาติยาเลเลยงะฮือเชหาลาเลยน่าจะยอกาซาลาวิโลโกเลยเชซาจอซาปื้อวิโอพวกคิมาจอวิติผาลีนี่คือดอมโมวิจีเลโอเคตาเพปีแม่ติกาลีเลกัมเฮก็ยะนี้เวียวยาวคโลกาลีชดิซอคโลแลสปุขอนี้ติปอกกะมีลาปุลอแมมและจะขอทอกันนี้หินชอขอลอขอหาเวียวนี้ละหุยาติเผาตีนีเลมุหลอกกอเวียวยาติชตินาลิตาเลอซาวุมหลอกกอติชุนาลิทักไกตีนีเลงาคือละหุคอตอกไปเชวิโยแมมวิทยุเรดิโอพอ AM ติฮิโอหาสติกิโลเฮิรตซ์ติไลพองาคือละหุคอตอกไปเชวิโยแมเปิดตาเลนิพอติพอ Facebook Fan Page สวทเชียงใหม่ AM 1476พอกะไลฟ์สดติตอกไปเชวิโยอวิยนีละหุยาติพาติแกละหุคอพอนาและนี่คือละหุชอจิตะโอกาปิดักไอเพวิโยแล้วอย่างนี้มุหลอกก็วิอยากาไล่กาแล้วก็กาเจวิอนิเพตุโยอยากคาไล่กาแล้วก็กากาติกาติเชวิกาจอตุโยแม่งาคือชอยาเลติกากาติตาวิกามาชุดะแม่แล้วก็งาคือชอยาเลติกาปื้อวิเพวิเลติกากามาชุดะวิโยคาเคติเจกากาติเชกุทอกะคาเดจุจาเลติแม่ชบุญฮาวิอยาเลกาจาหาจาพุชกาจาหาจายาคาพุเยทักเวเยสาจาแม่เลติคติกาเยปุยวิโยคาเคกุทอกะเลงาคือติกาเลกาจอเลกากาติวิเลฟูกากุจอแม่ยาคางาคือกามาจอเลกามากาติลโกฟูกากุมาจอจะรับปะตองาคือติกาเลกากาคาเดจูจาเลติแม่ชอยาเลนี่คือคาเคติโกเคกาวิจิแล้วลิงาคือไทมิงกอคโลกาจะได้เซเวียยาคโลลิมุยติปือลาปือคอนอกางาคือไทมิงกอคโลกาอาจจะกอกอเกตุโยจิเตซาซอลอกกามูฟิจุดเวเกวิแมลีมุกาเวียยาลุยลาปานิโอวิโยลิกอเวียซาติภากาลิติตาเลเซองศายอยาลาวิจิอเจ้ายาปิปาเชเวอก็จะติต่อแลลิตาลุยเกหิทาแลชอยาอตุคโลกาติเชเวอขอคาติภาหะปิปามากาวิทาปะตอเชหาจอหาวิชอติภามาจาเจเยนาวิเจเยลูอานาเลียปุจากอปุเวลาวิไครัวอานากาเจเลียคือคงาคือติกาลิกาสติตาแลเลียชุยอตุทะคเดหาสะแม่และเรียกไขเกเลพติกาวิติมือกาปุลาพติกาวิติมือติผาลก็เยปูเลยนะเรียติผาลก็มากาหิวิกาจอวิโลแม่เรียติผาลก็เยปูนะอยากคาติผาลก็มากาเสวิกาจอวิโยมากาหิวิชอติผาจียาเวเลียบาโคโจเลบาโคพิกาจอวิชอติผาเซปโกอุลาหาจีเรียหาจากเวเมเลียมาชาวิโลโกอลอติปอแลเลียติชฮาปานิชนิทาติปออุลาติโยเจเจียเวติมัวลิติปอฟุกกุลาติโยเจติชติฮาปากานิชนิทาติปอเจเบื่อแลเลียเลมุติปอลกนิชนิติชนิฮาปาคโลเจเลียขติแลงะคือพร้อมเพมาจาเวมาโกบาอาสะปุยเวติผาลกกะติชขอนี้ติชนิฮาปากุสหักกุปเจชเวขอนอลกแลมากาวจิแม่มอฮอปาติภาโกเวอะโลชติจเลพุติกาติมือกาเปียแลมอฮอสัจจะเจกุมาคำว่าอยู่แต่กะฮอปุยวิเจเลมมียากะพุจโกวิจากาเวเลวิจาวิเยกาวิโยยาคาเลมอฮอปามอฮอมากาโกวิชอกะหึมมียาวิจาวิเยตุเวพุชโอกาอุซามาโลวิทัปะตอจากาดอกาวิกาเดกากะวิมากาวิโยเลขกว่าจุยารัฐบาติกาวิติมือบะเปียวิโอคโลลีโทรศัพท์ฮอกคือสายไล่กากะโทรศัพท์ก็ฮอปุยวิเจเลคาเดสอเยไปเยแม่ลีอบุจอวิพ่อสอเยเกแม่อลอกวเลอาจุยารัฐบาลดอลลาร์วิเลงะคือมียาลีอบุจอวิพ่อสอเยเกตัวโปดอลลาร์ตาวิโยเลขกงะคือติกาลิลิกาติมือบะกาวิโอคโลคาเดสอเยไปเยปื้อเลลียาอบุจอวิโอเจทะเยวิลโกลีอบุกามาช่วยกาตุโยเลขกงะคือติกาลิลิกามากาฮิวิชอติผาลโกหะจุจะลีกาวิชอติผาลโกลีคาเดสอเยไปเยแม่
เบอนีออซวิชาปีลาเชเทไอกุลากุทอยอชาลาเวลาจาเบอชิอนุออซวิชาปีลาเชเวจอมอลุชาโนทาชิมุเวโยนาฮึเกจอเวออกาอชาจุยมายีพุชิโมเจมองาฮึทาฮาเลปิลาตาเวตาเวอโบลาชอชิติพาทาจอมอชาโนเวเบอุสฮอโลโมทัชิอาเลนาฮึออตาลาชายานิบงชิบุโบเอคอกาลาตาเวอชอเตกาเลอโตนีมาโจฮายอทาชิอาปีกาจาเวอนีออซอุสาชาเตไคกุคอจอมอลุชาฮอจาเลอมูนาลานาฮึเกจอเวออกาอชาจุยมายีปุชิโมเจมองาฮึทาฮาเลปิลาตาเวตาเวอโบลาชอชิติพาทาจอมอวิชาโนเวเบอุสฮอโลโนทัชิอาเลนาฮึออตาลาชายาเบอนีออซวิชาปีลาเชเทไอกุลากุทอยอหาชาลาเวกาจาเบอชิออนุออซวิชาปีลาเชเวจอมอลุชาโนโบทาชิมุเวโยอาฮึเกจอเวออกาอชามายีปุชิโมเจมองาฮึทาฮาเลปิลาตาเวตาเวอโบลาชอชิติพาทาจอมอวิชาโนเบเมอุสฮอโลโนทัชิอาเลนาฮึฮอตาลาชายาอีบงชิมุโปเอฮอกาลาตาเวอชอเตกาเลโตนีมาโจฮายอทาชิอาบีกาจาเบอนีออซอุสอาชาเตไคกุคอจอมอลุชาฮอจาเลอโบนาลานาฮึเกจอเบออกาอชาจุยมายีปุชิโมเจมองาฮึทาฮาเลปิลาตาเวตาเวอโบลาชอชิติพาทาจอมอวิชาโนเบเมอุสฮอโลโนทัชิอาเลนาฮึออตาลาชานาฮึเกจอเวออกาอชาจุยมายีปุชิโมเจมองาฮึทาฮาเลปิลาตาเวตาเวอโบลาชอชิติพาทาจอมอวิชาโนเวเมอุสฮอโลโนทัชิอาเลนาฮึออตาลาชาโนทัชิอาเลนาฮึออตาลาชา
มือตาว่าตาเวียสอนอยู่ที่พาเมลาโลโกแลลิงอ่ะฮือจะจ่อเลอลี่จะสจะจือเยอคลุปูกือปือเวลาโกแลติปอแลกาเจเวียอยาแพ
วิโยลีกานาไกปุวิโยจากุยาดะยาก็เวสละไอแคเลอลีสละไอแคก็เวลีแต่ละสละมานาตากาตาวิลิคอติปุทอกะกานาไกปุวิโยชุดเจอกาลิงะหุระหุยาไลกาไลจีลอกกาจากจะเจาะเชตุอยู่ให้แม่ลิติพาพาลอกแลจากจะเจาะคือปืนแลลิจะเจอยอจะเสือกระดูกกาลอกแลลินิมาออกโลเลออกาเย่เพวิโยเลอลอกนี่คือละหุยาจออชอปาติพาจอมาจอกุกาลีงะฮือเฮปุเฮคโลจาจาเกาจิแม่ยาคาออเชเลลีมาจอกุมาเพเลตินิเวเซปูลิงะฮืออมาจากุมาเพออเลลิงะฮือละหุยาอปูจาตุนาบัติเพวิโยเลคาทากะจากามาบุปุเวเลลีออโยเลออกาญุเวออตาจากาลีจามาตีเลกาลากะมาหิวิทัปโตเลนี่คือละหุยาจออฝึกว่าจะเฮลวิเลอเลยอมากะจักเวอัตมาติจะจากาลีอตาลีจามาติวิโยเขก็งะฮือจะเยคอลีจะสเตพาคาเดดุกะลอกเลมาโดหาวิโยลีลือเลกะงะฮือลีจะจอคือปุลอกเลลีติขะปุติขะฮาเลฮากาจะสอจาวิปอยอคโลลุเอวิโยงะโดเวลียะญิกานี่คือราหุยาไลคะทอกาจะสอจะเชตุโยให้แม่งะคือราหุยาจะสอจะเชเวติขะลีลีกะจะเมโดเมเลฮาเลปิโอวิโออนีออยาเพปีเลจะขอป้าจะสลีติฮัตตะกาโกเนขอป้าหนฮัตตะกาปีเลติกาลิลิกาชอยะชออบูติโกอบูกาวิจิแม่ลีอยากให้ชออบูมาติโกลีอบูชะกันนี่คือเกี่ยวมาลาเจนี่คือคาเคติโกลีนี่คืออตุทอกะอุคิกาหะอยู่วิจิแม่ลีชะดาปะตอดาวิอบูทักคาเดติโกลีดาวิอบูนี่คือเกโลกอกอลาติโยอวิอเนียละหุยาติพาชิบุญยะวิอยาอคโลแลนี่คือชอยาติพาทอกาจาตุดอตุติพาจาวิทัปตอลิงะคือมาลึจาปื้อแลจาวิอคโลสติมาโจวิทัปตอจาตุทัปตอนี่คือชอยาอตัวอคโลอานาพิเอพเวติแลนี่คือนาวิอจิติพาทะกะตุขาเชวิโยจะดาปตอลิงะคือยันติปอนี่คือจาเลเชซาจอซาปื้อตัวอโปจาจอเวติชือมาจาจอเวจอเกจอเวฮีจืออลอติพายีเวลาแลเลียอวิอเนียละหุยาติพาทากุมาลากาวิโยหาเวอวิอเนียละหุยาติพาโอโนฮือดอเวเคลีเชซาจอซาจออโปจาตุติพากาเจ้าลาไลปอดอเวเลงะฮือจาวิชอดะเจ้าดอวิโยลีก็เจ้าก็ผาเจ้าก็ลีดะจาดอวิโยอยากให้ทอกะลีจาตุก็ผามุน้อยวิออจะเจวิและลีออจะตาวิออจะได้ผาชออบูกาวิปืดะจาวิโยเจเคยก็เรียกว่าผามุน้อยวิติผาลีงะคือจาวิติยาทาอบูกาวิแลก็จ้าก็ผามุน้อยวิออจะได้ผาผักคะน้ามาก็เลยผักกาดได้ผาเรียบล็อกเคอรี่ก็เรียก็จ้าก็จ้าดีใช่ได้ผาแลกาจาวิติปอลีนี่คือเชซาจอซาพออสอซาพออบูกาวิจาตุติผาเพวิโยเจและลิงะคือจามาวิลกุกะดาวิตามิติผาและไรธาติผาก็ผามุนน้อยวิออจิติผาอคโลกามาวิโยเจแม่อยากขัดทอลิงะคือก็เจ้าก็ผาก็จ้าดีก็จ้าชะได้ผาอยู่เวลาเลติจาวิลกุกะลิคเดกัชวิโยอลกุชเบลีมือจ้าว่าจ้าเป่าอโมอคโลกานัชสาเคมีติผาเยมาจาเคโกลิงะคือมัชปอวิทยาธาอบูกาวิจาตุจาวิกาลิออตมาติผาก็แพกลาวิโยเรียกก็เจ้าก็ผามุนน้อยวิออจิติผายูเวลาแลติจาติดอวิติพอลิลิกาคาเดชบะแม่ลีไลปอคาเดชและลิงะคือจ้าเลอบูมากาวิทัปตอจอกจอวิออจิติผาชออบอกกูขอเกลือเวลีวอจืดๆเวลีมาเอกาลีสามาอบอกขอเกลือเวมาโกลิจืเวชมมอแต่เลจ้าตุเวจะเขติเกลือเวติผัดชอโซเดียมก็เวลีอะเล
เคเวเลมากาลุยตุวินัชติภามากาเกยตุวินัชเกือวิทัปตอจามาวิทยาธานี่คือเชสาจอสาพออบูมากาวิอคูกาลูตุสิตุติภากะกอปิลาวิโยจิแม่ชัวบอกกูคอโลกุแต่ตาเลหัวเวเลแต่อะไรลิชมอมจากาวิจาตุชติภาชอมากาคือมากาลูตุวิอเจติภาปอคือตาวิทัปตอเลยนี่คือเชสาจอสาพออบูเคตตอมากาจิแม่เรียกก็งาคือเตกาวิลก็เลยเรียอเจเจเวว่าพะมุนอยชติภาคเดจาจอวิโยงาคือกาจาวิอคโลกาจาวิดอวิพออบูกาวิอโคกาเลียเชสาจอสาเปเลอานาอากอติภาทอกานี่คืออตุทาวูดาเกวิโย
มุโคเต้มาเฮเลเลขามากาตาโลจิแม่ติกาเลติกาเลออสาวสาพ่อมาโกนิมาเสอพอกาตาฟอเมดะแม่มุโคเอกวิสามายาติคาจาวิลิคอติปุโยเจเดจอคโลงาคือลาหุยาอโมคโลทอกาจัสจาเวอเจ้ายาติปอกกามิลาปุวิโยติกาลิลิกาจัสอจาเชเวติคาลิเลทอกาเลฮาเลดอซาดาวิโอนีเพปิแม่และยานิมุลกอติปอชดากาดาตุเวอลอซาตาติผาจะคิไมเจดิโยลูลาเลอโอกาปิลาเชเวงาคือลาหุยาวิทยุเรดิโอพอนาเชเวมาโกFacebook Fanpage พอนาเชเวติกาลิลิกาอบูจาแม่ติกาลิเลเชซาจอซาฮาเลดอซาเลดาวิโอญอฮาเพปิ
ดลงพร้อมยังคงใช้ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยารับน้ำเข้าไปในอัตราที่เหมาะสมอยู่ที่ 438 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกส่งผลให้บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำยังได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำคือคลองผงเพงวัดชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองคลองบางบานแม่น้ำน้อยบริเวณตำบลหูเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดสิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมืองอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีระดับน้ำลดลงส่วนที่สถานี C29A อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีปริมาณน้ำไหลผ่านเฉลี่ย 1,537 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีแนวโน้มลดลงทั้งนี้ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำและพื้นที่นอกคันกั้นน้ำยกของขึ้นที่สูงเฝ้าระวังระดับน้ำจากฝนที่ตกสะสมในพื้นที่หากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นและมีความจำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยากรมชลประทานจะแจ้งให้ทราบต่อไปปิยาพันธ์ยางเทียนรายงานโครงการชลประทานอำนาจเจริญปิดประตูระบายน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่ทั้ง4แห่งเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนายกันตสิทธิ์ธนพลพิพัฒน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอำนาจเจริญเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในจังหวัดอำนาจเจริญว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง4แห่งมีปริมาณรวมกัน 23.75 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 72.46 ของความจุอ่างรวมกันมีอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณเกินความจุอยู่1อ่างคืออ่างเก็บน้ำร่องน้ำซับร้อยละ 100.63 อย่างไรก็ตามขณะนี้อยู่ในช่วงปลายฤดูฝนแล้วสถานการณ์น้ำเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติโครงการชลประทานอำนาจเจริญจึงพิจารณาเก็บกักน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำและลำน้ำธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นน้ำต้นทุนไว้ใช้ในช่วงแล้งหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้โดยปิดประตูระบายน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง4อ่างตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทั้งนี้ฝากให้ประชาชนช่วยกันกักเก็บน้ำและใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อเตรียมรับมือกับหน้าแล้งที่กำลังจะมาถึงพงศิริศรีหานามสวทอำนาจเจริญรายงานสำนักงานชลประทานที่17สั่งการชลประทานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนหลังกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนตกหนักในระยะนี้นายเฉลิมชัยตรีนรินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่17เปิดเผยว่าตามที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากถึงวันที่14ตุลาคมนี้โดยให้เฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นล่าสุดสำนักงานชลประทานที่17ได้ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยปี2567โดยติดตามสถานการณ์น้ำและแนวทางการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ของแต่ละหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสทั้งนี้ได้สั่งการให้โครงการชลประทานในพื้นที่รับมือและเตรียมความพร้อมตาม10มาตรการรับมือฤดูฝนปี2517ถึง2568โดยการกำหนดจุดเฝ้าระวัง14แห่งแนวทางป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเตรียมแผนการติดตั้งเครื่องจักรเครื่องมือในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยจำนวน19แห่งเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือจำนวน123หน่วยเตรียมความพร้อมอาคารชลประทาน131แห่งงานกำจัดวัชพืช17แห่งจัดเตรียมบิ๊กแบ็กและกระสอบทรายและดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้พร้อมใช้งานตามจุดน้ำท่วมซ้ำซากที่สำคัญประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนติดตามการแจ้งเตือนและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดปพิชญานันท์เทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานจังหวัดนครสวรรค์กำหนดแนวทางป้องกันเฝ้าระวังเด็กจมน้ำในช่วงปิดเทอมฤดูฝนนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้ออกหนังสือแนวทางป้องกันเฝ้าระวังเด็กจมน้ำในช่วงปิดเทอมฤดูฝนโดยจังหวัดนครสวรรค์พิจารณาแล้วเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักในการป้องกันเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จึงขอให้หน่วยงานร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์และประชาชนในพื้นที่ให้ปฏิบัติการแนวทางป้องกันเด็กจมน้ำดังนี้ 1. ดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ให้เด็กเล่นน้ำบริเวณน้ำท่วมขังเพราะอาจเกิดกระแสน้ำพัดพาจมได้ 2. ไม่ให้เด็กวิ่งเล่นบริเวณใกล้ขอบสระหรือแหล่งน้ำต่างๆเพราะอาจลื่นถลายตกลงไป 3. ไม่ปล่อยให้เด็กเล่นน้ำจับปลาหรือว่ายน้ำตามลำพังเพราะอาจได้รับอันตรายจากสัตว์มีพิษ 4. ไม่ให้เด็กเล่นน้ำหรือแช่น้ำเป็นเวลานานเพราะอาจเป็นตะคริวจมน้ำเสียชีวิตได้นอกจากนี้ให้ใช้หลักตะโกนโยนยื่นหลักการสำคัญเพื่อช่วยเหลือคนจมน้ำโดยตะโกนคือตะโกนเสียงดังช่วยด้วยมีคนตกน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือโยนคือการโยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ให้คนตกน้ำจับเกาะได้เช่นถังแกลลอนพลาสติกขวดน้ำพลาสติกห่วงชูชีพและอุปกรณ์ที่ผูกเชือกและยื่นคือการยื่นสิ่งของที่จะต้องเป็นสิ่งของที่มีลักษณะยาวให้คนตกน้ำจับได้เช่นแท่งไม้เพชรไทยเกิดโชติสวทนครสวรรค์รายงาน
ด้านกรมเจ้าท่าคุมเข้มดูแลความปลอดภัยทางน้ำทั่วประเทศในช่วงวันหยุดยาวกรมเจ้าท่าดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางทางน้ำทั่วประเทศช่วงวันหยุด 12-14 ตุลาคมนี้ที่คาดว่าประชาชนจะออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดโดยศูนย์ปลอดภัยทางน้ำกรมเจ้าท่ารายงานการให้บริการของเรือโดยสารในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้เรือด่วนเจ้าพระยาให้บริการ106เที่ยวผู้โดยสาร 1675 คนเรือTourist Boat ให้บริการ30เที่ยวผู้โดยสาร 3,077 คนเรือไฟฟ้าเจ้าพระยาให้บริการ35เที่ยวผู้โดยสาร 1,586 คนเรือโดยสารข้ามฟากให้บริการ927เที่ยวผู้โดยสาร 24,793 คนเรือภัตตาคารให้บริการ38เที่ยวผู้โดยสาร 6,525 คนคลองแสนแสบเรือโดยสารคลองแสนแสบให้บริการ177เที่ยวผู้โดยสาร 23,033 คนและในส่วนภูมิภาคเรือโดยสารให้บริการ 2,894 เที่ยวผู้โดยสาร 139,960 คนนอกจากนี้ยังได้จัดเรือตรวจการพร้อมเจ้าหน้าที่ออกตรวจตราความปลอดภัยและจำนวนเรือทั้งในแม่น้ำเจ้าพระยาและคลองแสนแสบพบว่าเรือด่วนเจ้าพระยาเรือไฟฟ้า My Smart Ferry และเรือโดยสารข้ามฟากมีจำนวนเพียงพอให้บริการสามารถระบายผู้โดยสารได้อย่างต่อเนื่องพร้อมจัดเรือตรวจการและเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตามท่าเรือต่างๆรวมทั้งตรวจสอบความพร้อมของเรือโดยสารท่าเรือและคนประจำเรือรวมทั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตขณะที่ในส่วนภูมิภาคที่ 1-7 มีการจัดตั้งจุดอำนวยความสะดวกพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการตามท่าเรือต่างๆตรวจสอบความพร้อมของเรือรวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ควบคุมเรือคอยติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดทั้งนี้หากพบเห็นเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยทางน้ำโทรสายด่วนกรมเจ้าท่า1199ตลอด24ชั่วโมงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายติดตามการจ้างงานเร่งด่วนเพื่อล้างดินโคลนตกค้างเพื่อฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดนายพิพัฒน์รัชกิจประกาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายบุญสงทัพชยุทธปลัดกระทรวงแรงงานนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามการจ้างงานเร่งด่วนในการล้างทำความสะอาดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับโดยคณะลงพื้นที่ชุมชนเกาะทรายเขตเทศบาลตำบลแม่สายเป็นหนึ่งใน2ชุมชนที่ได้รับผลกระทบหนักเพราะพื้นที่ติดลำน้ำสายและยังเป็นพื้นที่ที่ยังเหลือการฟื้นฟูมากที่สุดรวมถึงชุมชนตลาดสายลมซอยหลังน้ำลดยังคงมีดินโคลนตกค้างจำนวนมากตามบ้านเรือนสถานที่และร้านค้ากระทรวงแรงงานจึงจัดโครงการจ้างงานเร่งด่วนจำนวน400คนเพื่อให้ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนมีรายได้โดยระดมลงแขกเคลียร์ดินโคลนช่วยกันล้างทำความสะอาดชุมชนภายในระยะเวลา5วันเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับสู่บ้านเรือนที่พักอาศัยร้านค้าสถานประกอบการดำเนินกิจการและประชาชนประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยดำเนินกิจกรรม4จุดได้แก่ชุมชนเกาะทรายตลาดนัดสายลมซอยชุมชนไม้ลุงฝนและชุมชนเหมืองแดงตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจ้างงานมาแล้ว4วันเริ่มตั้งแต่วันที่9ไปจนถึงวันที่13ตุลาคมนี้ส่วนในช่วงบ่ายจะนำคณะเยี่ยมจุดบริการทางการแพทย์ที่ให้บริการประชาชนบริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลแม่สายและมอบน้ำมันเครื่องสำหรับใช้กับรถจักรยานยนต์ให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อนำไปใช้บริการประชาชนณจุดบริการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์ได้เพื่อการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยณที่ทำการกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่8ตำบลป่ายางนิตยาคุณศิลป์รายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ริมน้ำเจ้าพระยาพร้อมสำรวจความคืบหน้าโครงการแก้มลิงใต้ดินนายสุชาติ ชวี สุวรรณสวัสดิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทีมงานลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำเจ้าพระยาที่ชุมชนตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มักประสบปัญหาน้ำทะเลทะลักเข้าท่วมในช่วงน้ำทะเลหนุนโดยได้สังเกตความพร้อมของการป้องกันน้ำท่วมจากทางกรุงเทพมหานครเช่นการวางกระสอบทรายและติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณศาลเจ้าโรงเกือก
เพื่อป้องกันน้ำท่วมระยะสั้นโดยยอมรับว่าปัญหาน้ำท่วมที่กรุงเทพยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญที่ต้องหามาตรการระยะยาวเพื่อแก้ไขนายสุชาติ ชวีกล่าวว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพจำเป็นต้องใช้วิธีการระยะกลางและระยะยาวโดยการสร้างแก้มลิงใต้ดินเพื่อกักเก็บน้ำในจุดเสี่ยงสำคัญและเสนอให้มีระบบเปิดปิดที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นเนเธอร์แลนด์และสิงคโปร์ซึ่งมีการลงทุนในการสร้างโครงสร้างเหล่านี้นานกว่า20 ปีนายสุชาติ ชวีเตือนว่าหากไม่เร่งวางแผนแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังในวันนี้กรุงเทพมหานครอาจประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในอนาคตทั้งนี้นายสุชาติ ชวียืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์จะให้การสนับสนุนรัฐบาลและกรุงเทพมหานครในการแก้ปัญหาน้ำท่วมโดยไม่เพียงแต่เพื่อประโยชน์ของประชาชนในกรุงเทพเท่านั้นแต่ยังเพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ด้วยนายสุชาติ ชวีได้เดินทางต่อไปที่วัดมังกรกมลาวาสเพื่อสำรวจความคืบหน้าในการสร้างแก้มลิงใต้ดินซึ่งจะช่วยในการกักเก็บน้ำจำนวนกว่า 10,000 ลูกบาศก์เมตรและเป็นตัวอย่างโครงการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอนาคตทวิสาปทุมมารายงานขอเชิญประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครและเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2567 ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมนี้เวลา 17 นาฬิกากระทรวงคมนาคมกำชับบขส.จัดรถโดยสารรองรับประชาชนเดินทางช่วงวันหยุดยาวให้เพียงพอพร้อมคุมเข้มมาตรการความปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ใช้บริการนายสุรพงษ์ ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้กำชับบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.ให้จัดรถโดยสารให้เพียงพอเพื่อรองรับประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาววันนวมินทรมหาราชระหว่างวันที่ 12-14 ตุลาคมนี้พร้อมยังดำเนินการคุมเข้มมาตรการความปลอดภัยรถโดยสารและพนักงานขับรถของบริษัทและรถร่วมเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ใช้บริการเดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยด้านนายอัธวิทย์รักจำรูนกรรมการรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บขส.กล่าวว่าตัวเลขการเดินทางช่วงวันหยุดยาวเมื่อวันนี้มีผู้โดยสารเดินทางทั้งเที่ยวไปและกลับจำนวน 13,243 คนสูงกว่าประมาณการเดิมที่ 90,000 คนหรือสูงกว่าประมาณการ 13,243 คนเนื่องจากมีผู้โดยสารเดินทางในเส้นทางระยะไกลจำนวนมากโดยใช้รถโดยสารรถบขส.และรถร่วมบริการรวมถึงรถตู้จำนวน 6,583 เที่ยววิ่งอำนวยความสะดวกประชาชนเดินทางด้วยความเรียบร้อยรถโดยสารเพียงพอและไม่มีผู้โดยสารตกค้างส่วนในวันนี้บรรยากาศการใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือจตุจักรหรือม.ที่ 2ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางอย่างต่อเนื่องส่วนมากจะใช้บริการเส้นทางใกล้หรือสายสั้นคาดการณ์ว่าจะมีจำนวนผู้โดยสารเดินทางไปกลับประมาณ 89,000 คนใช้รถโดยสารประมาณ 6,500 เที่ยววิ่งอย่างไรก็ตามบขส.ยังให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยในการเดินทางโดยเน้นย้ำความพร้อมของรถโดยสารอุปกรณ์ส่วนควบและอุปกรณ์ความปลอดภัยภายในรถโดยสารเช่นยางรถเข็มขัดนิรภัยถังดับเพลิงค้อนทุบกระจกและทางออกประตูฉุกเฉินต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานก่อนนำออกมาให้บริการผู้โดยสารส่วนพนักงานขับรถโดยสารต้องพร้อมพักผ่อนให้เพียงพอแอลกอฮอล์และสารเสพติดต้องเป็นศูนย์กรณีที่มีระยะทางเกิน400กิโลเมตรจัดให้มีพนักงานขับรถ2คนเพื่อเปลี่ยนกันขับปฏิบัติตามกฎจราจรและดำเนินการตามเงื่อนไขในการเดินรถอย่างเคร่งครัดนพศร แก้วคำรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำผลสำเร็จจากเวทีผู้นำอาเซียนช่วยสร้างโอกาสการค้าการลงทุนหลังนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงวิสัยทัศน์และทิศทางนโยบายที่ชัดเจนของไทยนายพิชัย นฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 44 และ 45 และการประชุมที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมที่ผ่านมาณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวว่าถือเป็นความสำเร็จของประเทศไทยบนเวทีโลกอีกครั้งต่อจากการประชุม ACD Summit ที่รัฐกาตาร์ตลอดระยะเวลา 3 วันในการประชุมอาเซียนนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมกว่า 20 วาระโดยได้กล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุม
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำและทิศทางนโยบายของประเทศไทยที่ชัดเจนในการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจระหว่างกันในมิติต่างๆในฐานะที่ประเทศสมาชิกอาเซียนล้วนเป็นคู่ค้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญถือเป็นการเปิดโอกาสการเจรจาการค้าการลงทุนต่างๆอย่างดีเยี่ยมและได้รับความสนใจจากผู้นำประเทศต่างๆเป็นอย่างมากนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้นำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมสำคัญอย่างต่อเนื่องได้แก่ประชุมอาเซียนจีนอาเซียนเกาหลีอาเซียนญี่ปุ่นรวมถึงอาเซียนบวก3ซึ่งการกล่าวแถลงของนายกรัฐมนตรีทำให้ในแต่ละเวทีการประชุมให้ความสำคัญในการร่วมมือกันแก้ปัญหาต่างๆของประเทศสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่กระทบกับด้านเศรษฐกิจที่ทุกประเทศเล็งเห็นถึงความตั้งใจจริงและหากมีนโยบายการค้าการลงทุนที่สอดรับกันทั้งนี้ภายหลังการประชุม3เวทีใหญ่มีประเทศต่างๆขอพบหารือทวิภาคีหรือการหารือทั้ง2ฝ่ายอาทิญี่ปุ่นสิงคโปร์แคนาดาเกาหลีใต้จนเกิดการประชุมทวิภาคีมากถึง12ประเทศรวมทั้งประเทศมหาอำนาจและประเทศคู่ค้าสำคัญเช่นสหรัฐอเมริกาจีนอินเดียออสเตรเลียนิวซีแลนด์นายพิชัยกล่าวว่าประเทศไทยได้รับความสนใจจากหลากหลายประเทศขณะที่ญี่ปุ่นมีการยืนยันที่จะร่วมลงทุนกับไทยในเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างต่อเนื่องและยังมีประเทศอื่นๆที่พร้อมจะเข้ามาลงทุนในไทยและขยายโอกาสทางการค้าร่วมกันยิ่งขึ้นหลังกลับจากการประชุมอาเซียนครั้งนี้เชื่อว่าจะมีข่าวดีในหลายเรื่องเอกวินกากะนิกรายงานคณะกรรมาการร่วมกันเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติสภาผู้แทนราษฎรแสดงความเป็นห่วงกรณีวุฒิสภางดการประชุมในวันที่15ตุลาคมอาจส่งผลให้การพิจารณาไม่ทันสมัยประชุมนี้นายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาในฐานะคณะกรรมาการร่วมกันเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าจากกรณีที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมาได้ลงมติไม่เห็นชอบด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศที่วุฒิสภาปรับแก้ไขซึ่งกำหนดจำนวนบุคคลที่จะเป็นคณะกรรมาการร่วมกันเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวจำนวนสภาละ14คนและได้ลงมติตั้งบุคคลเป็นกรรมาการฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรและส่งไปยังวุฒิสภาเมื่อวันที่10ตุลาคมแล้วนั้นล่าสุดทราบว่าประธานวุฒิสภามีคำสั่งให้งดการประชุมวุฒิสภาในวันจันทร์ที่14และวันอังคารที่15ตุลาคมนี้โดยเดิมคาดว่าในวันที่15ตุลาคมจะมีการประชุมวุฒิสภาเพื่อเสนอกรรมาธิการร่วม14คนและจากนั้นในวันที่16ตุลาคมจะได้นัดประชุมกรรมาธิการร่วมเพื่อหารือและหาข้อสรุปเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติโดยประเมินไว้ว่าวันที่16ถึง23ตุลาคม2567จะยังทันที่จะสรุปรายงานส่งเข้าที่ประชุมวุฒิสภาในวันที่24ตุลาคมจากนั้นที่ประชุมวุฒิสภาจะนำเข้าสู่การพิจารณาในวันที่28ตุลาคมและเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่30ตุลาคมก่อนที่จะปิดสมัยประชุมแต่ในขณะนี้ที่คาดหวังจะทำประชามติตรงกับวันเลือกอบจ.ทั่วประเทศคงเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามหากมีการประชุมวุฒิสภาในวันที่21ตุลาคมเพื่อกำหนดชื่อกรรมาธิการร่วมจำนวน14คนและสว.ส่งชื่อมาทันจากนั้นจะสามารถนัดประชุมกรรมาธิการร่วมครั้งแรกในวันที่22ตุลาคมและประชุมต่อเนื่องในวันที่23ถึง24ตุลาคม2567ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วจะสามารถทำรายงานส่ง2สภาได้เพราะประชุมเพียง 1-2 วันก็สามารถจบได้เนื่องจากมีมาตราเดียวจากนั้นในวันที่28ตุลาคม2567วุฒิสภาสามารถประชุมเห็นชอบข้อสรุปของคณะกรรมาธิการร่วมได้และวันที่30ตุลาคมสภาผู้แทนราษฎรสามารถประชุมให้ความเห็นชอบร่างแก้ไขของคณะกรรมาธิการร่วมได้ก่อนปิดสมัยประชุมในวันเดียวกันซึ่งถือว่ายังทันอยู่แต่ทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับการที่ทั้ง2สภาจะสามารถประนีประนอมความเห็นต่างในคราวนี้ได้วาสนาตระเกตรายงานตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่29ณศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจมีประชาชนมาต่อแถวรอเข้าชมงานเป็นจำนวนมากวันนี้ที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่29ณศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจมีประชาชนจำนวนมากมารอเข้าคิวก่อนงานเริ่มเพื่อเลือกซื้อหนังสือและเที่ยวชมงานโดยกิจกรรมภายในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดอ่านกันยันโลกหน้าที่สอดคล้องกับเทศกาลวันฮาโลวีนที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้โดยในวันนี้ภายในงานยังมีการแสดงจากนักแสดงที่มีชื่อเสียงมิวเลิฟและออฟกันนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นจากค่าย GMM TV อีกด้วยโ
โดยนางสาวชัชยาภาทิพย์มนตรีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้ากล่าวว่าได้เดินทางมารอเข้าชมงานตั้งแต่ 7 โมงเช้าเพื่อมาเที่ยวชมงานเลือกซื้อหนังสือและมารอพบศิลปินที่ชื่นชอบซึ่งในปีนี้ได้เตรียมกระเป๋าเดินทางแบบล้อลากมาด้วยเพื่อใส่หนังสือที่เลือกซื้อภายในงานกลับบ้านคาดว่าจะได้กองดองไปอีกกองหนึ่งพวกหนังสือการ์ตูนนวนิยายแล้วก็หนังสือทั่วไปเลยค่ะแต่ช่วงนี้จะเน้นหนังสือสอบเยอะซะส่วนใหญ่เพราะว่าต้องเข้ามหาลัยจะเข้าศิลปกรรมค่ะเคยมาประมาณปี2ปีที่แล้วค่ะแบกมือเปล่ากลับเนี่ยแหละค่ะไม่ไหวค่ะเยอะมากซื้อไปเยอะมากเพราะว่ารถเยอะด้วยค่ะเอาเต็มกระเป๋าเลยค่ะเช่นเดียวกับนายปิยกรรัชชานนท์นักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชากล่าวว่ามารอเข้าชมงานในวันนี้ตั้งแต่เวลา 9 โมงโดยสนใจหนังสือแนวนิยายญี่ปุ่นแนวแฟนตาซีผจญภัยที่ทำให้สามารถจินตนาการได้อย่างอิสระและเกิดความคิดสร้างสรรค์หวังว่าปีนี้จะมีหนังสือที่ติดตามมาใหม่ปีนี้มีหนังสือที่ตามมาใหม่เรื่อยๆครับผมมาซื้อไปอ่านต่อคาดหวังว่าจะมีเรื่องใหม่ๆที่น่าสนใจให้ผมได้อ่านเลยผมชอบแนวแฟนตาซีครับแล้วก็แนวผจญภัยส่วนตัวชอบเป็นนิยายมากกว่าครับชอบของญี่ปุ่นมากกว่าสำหรับประชาชนที่สนใจสามารถเที่ยวชมงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 29 ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาณฮ5-7 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ชวนันท์มาลีรายงานสวนสัตว์อุบลราชธานีจัดกิจกรรมพิเศษเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคมเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีหรือสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตรเข้าชมฟรีโดยเฉพาะน้องคากิฮิปโปโปเตมัสแคระสวนสัตว์อุบลราชธานีจัดกิจกรรมพิเศษวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคมเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีหรือสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตรเข้าชมน้องคากิหลานน้องหมูเด้งฮิปโปโปเตมัสแคระและสัตว์ต่างๆฟรีนายธนพศิริปิยนาถผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดเผยว่าขณะนี้นักท่องเที่ยวในหลายพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือพาบุตรหลานเดินทางมาที่สวนสัตว์อุบลราชธานีเพื่อมาชมความน่ารักของน้องคากิฮิปโปโปเตมัสแคระที่มีศักดิ์เป็นหลานของน้องหมูเด้งถือว่าน้องคากิเป็นซุปตาสวนสัตว์อุบลราชธานีในขณะนี้โดยจะมีรอบให้อาหาร2รอบต่อวันคือเช้าเวลา 10:30 น.ถึง 11:00 น.และบ่ายเวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.ดังนั้นในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันระหว่างวันที่12-14 ตุลาคม 2567 สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมดีๆน่าสนใจให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสน้องคากิฮิปโปโปเตมัสแคระและชมการแสดงของสัตว์อื่นๆแบบใกล้ชิดเช่นป้อนอาหารกวางการแสดงของเสือชมความน่ารักของกุ๊กกิ๊กและโจอี้อุรังอุตังแสนรู้ป้อนอาหารและแปลงฟันฮิปโปโปเตมัสใหญ่ป้อนอาหารคาปิบาร่าเต่าสุคาต้าและยีราฟพิเศษสุดวันที่ 13 ตุลาคม 2567 วันนวมินทรมหาราชเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีหรือมีความสูงไม่เกิน135 เซนติเมตรไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045-252-761 093-320-9369 หรือที่แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีอุบลซูกรกฎภูมิ สวท.อุบลราชธานีรายงานกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์จับกุมเอเย่นค้าประเวณีเด็กโดยชักชวนเด็กให้ค้าประเวณีตั้งแต่อายุ 14 ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์จับกุมนายหน้าในการค้าประเวณีเด็กได้2รายคือนางวิมลรัตน์อายุ50ปีจับกุมได้ที่ลานจอดรถร้านสะดวกซื้อภายในซอยรัชดาภิเษก32เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครและนายยุทธนาอายุ29ปีจับกุมได้ที่ซอยพหลโยธิน22เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเป็นเอเย่นค้าประเวณีเด็กอายุ17ปีโดยผู้เสียหายถูกชักชวนให้ทำการค้าประเวณีมาตั้งแต่อายุ14ปีซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนขยายผลจากข้อมูลการโอนเงินและการสนทนาผ่านแอปพลิเคชันที่ติดต่อกับขบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงซึ่งเคยถูกจับกุมมาก่อนหน้านี้จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าผู้ต้องหาทั้ง2รายมาอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงรวบรวมพยานหลักฐานอนุมัติขอหมายจับและดำเนินการเข้าจับกุมตัวนางวิมลรัตน์และนายยุทธนาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายจากคำให้การเบื้องต้นให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาอีกสักครู่กลับมาติดตามรับฟังข่าวต่างประเทศครับไม่มีฟันกินอะไรก็ไม่อร่อยกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก่อให้เกิดโครงการรากฟันเทียมพระราชทานจากน้ำพระราชฤทัย
ที่ทรงห่วงใยราษฎรผู้สูญเสียฝันแต่ขาดโอกาสในการรักษาให้กลับมามีสุขภาพช่องปากที่ดีมีรอยยิ้มที่สดใสกินข้าวได้อร่อยรากฟันเทียมความสุขพระราชทานต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองผู้นำฝรั่งเศสนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีของอิตาลีและนายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชสของสเปนออกแถลงการร่วมประณามอิสราเอลต่อกรณีการโจมตีหอสังเกตการณ์ในฐานที่มั่นของกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในเลบานอนหรือยูนิฟิลในเมืองนากูราทางตอนใต้ของเลบานอนเป็นครั้งที่2เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นทำให้ทหารรักษาสันติภาพของสหประชาชาติได้รับบาดเจ็บ2 นายพร้อมเน้นย้ำว่าการโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างรุนแรงและเรียกร้องให้อิสราเอลหยุดการกระทำดังกล่าวนอกจากนี้ผู้นำทั้ง3ประเทศยังเรียกร้องให้อิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนยุติการสู้รบโดยทันทีเพื่อเปิดทางให้ชาวเลบานอนและชาวอิสราเอลเดินทางกลับที่อยู่อาศัยของตนเองได้อย่างปลอดภัยประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนพบหารือกับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลของเยอรมนีที่กรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนีเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยนายกรัฐมนตรีโชลประกาศว่าเยอรมนีร่วมกับเบลเยียมเดนมาร์กและนอร์เวย์จะส่งมอบความช่วยเหลือด้านการอาหารชุดใหม่ให้แก่ยูเครนมูลค่า 1,400 ล้านยูโรภายในสิ้นปี 2567 ซึ่งความช่วยเหลือดังกล่าวรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนปืนใหญ่และรถถังนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีโชลยังให้คำมั่นว่ารัฐบาลเยอรมนีจะจัดสรรเงินมูลค่า170ล้านยูโรให้แก่ยูเครนเพื่อนำไปซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและระบบทำความร้อนที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของรัสเซียก่อนช่วงฤดูหนาวของปีนี้ด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้แสดงความขอบคุณต่อรัฐบาลเยอรมนีที่สนับสนุนความช่วยเหลือดังกล่าวพร้อมคาดหวังว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะยุติลงภายในปี 2568 สำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างแถลงการขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ยืนยันว่ามี 15 ประเทศในทวีปแอฟริกาอาทิสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกสาธารณรัฐแอฟริกากลางแอฟริกาใต้ไนจีเรียกานายูกันดารวันดาบุรินดีและเคนยาเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสฝีดาษวานอนในปีนี้โดยมีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสชนิดนี้กว่า 37,000 รายในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต996 รายและมีผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันแล้ว 6,602 รายนอกจากนี้ WHO ยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างระบบเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานอนและปรับปรุงการประสานงานข้ามพรมแดนของแต่ละประเทศรวมทั้งยังเรียกร้องให้ประเทศต่างๆดำเนินการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคดังกล่าวให้แก่ประชาชนสำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของรัฐบาลมาลีเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ของประเทศนับตั้งแต่ฤดูฝนเริ่มขึ้นในปีนี้อย่างน้อย177คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก148คนรวมทั้งบ้านเรือนเกือบ 38,000 หลังได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยประชาชนมากกว่า 264,000 คนได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้พร้อมกันนี้ยังเปิดเผยว่ามีโรงเรียนรัฐบาลจำนวน128แห่งถูกใช้เป็นสถานที่หลบภัยชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยรัฐบาลมาลียังคงเรียกร้องให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยโดยทันทีและหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยใช้ถนนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันรวมทั้งยังขอความร่วมมือให้ประชาชนหลบอยู่ภายในอาคารบ้านเรือนของตนเองหากมีฝนตกหนักต่อไปรับฟังข่าวกีฬาครับเริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่50ที่สนามติรสูรลานนท์จังหวัดสงขลาทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอันดับ100ของโลกชนะฟิลิปปินส์อันดับ148ของโลก3-1เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับซีเรียทีมอันดับ92ของโลกที่ชนะทาจิกิสถาน1-0ในวันที่14ตุลาคมนี้เวลา 20 นาฬิกาส่วนฟิลิปปินส์พบกับทาจิกิสถานทีมอันดับ3ก่อนหน้านี้เวลา 16:30 นาทีโดยมาดามแป้งดลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้โบนัสทีมช้างศึก1ล้านบาทต่อกันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกบอสเนียรับการมาเยือนของอินเซเล็กเยอรมนีที่เฉือนชนะไป2-1
อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันฮังการีเสมอกับกังหันสีส้มเนเธอร์แลนด์ 1-1 ทำให้ผ่านไป3นัดเท่ากันเยอรมนีนำไปจ่าฝูงมี7คะแนนตามด้วยอันดับ2เนเธอร์แลนด์มี5คะแนนและอันดับ3ฮังการีมี2คะแนนขณะที่เจ็ตสกี WTP1 Waterjet World Final ที่เลคฮาโบซูรัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกาทัพนักเจ็ตสกีไทยคว้าอีก2แชมป์ในรุ่นโปรแอมลาดาบาวซูเปอร์สต็อกกสิดิษฐ์ธีรประทีปนักแข่งไทยจากทีม FTK Concrete แชมป์เก่าคะแนนรวม3โปรโตเก็บไป160คะแนนเต็มคว้าแชมป์ไปครองอีกสมัยส่วนอีก1แชมป์ของทัพนักเจ็ตสกีไทยได้จากณัฐนันท์กิรติพันธ์นักเจ็ตสกีทีม T211 Racing Team สามารถป้องกันแชมป์เรือยืนเยาวชนจูเนียร์รุ่นอายุ 15-14 ปีโดยมีทั้งหมด149แต้มคว้าแชมป์โลกเรือยืนรุ่นเล็กไปครองได้อีกสมัยต่อกันที่แบดมินตันรายการ Arctic Open 2024 รายการระดับเบอร์ทัวร์ซุปเปอร์500ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ14ล้านบาทที่ประเทศฟินแลนด์หญิงเดียวเมย์รัตนกอินทนนท์มืออันดับ21ชนะเมย์ซ้ายสุพรรณดาเกตทอง2-1เกม24-22 10-21และ23-21เข้ารอบตัดเชือกไปพบกับโทโมกะมิยาทากิจากญี่ปุ่นทางด้านชายเดี่ยววิวกุลวุฒิพิธิสารมือวาง6ชนะโคไดนาราโอเกะมือวาง2จากญี่ปุ่น2-0เกม21-16และ21-12ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับโจนาธานคริสตี้มือวางอันดับ5ของโลกจากอินโดนีเซียขณะที่ประเภทชายคู่บาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์กับกิตติพงษ์เกตเลนชนะเบนเลนกับชอนเวนดี้คู่มือ16ของโลกจากอังกฤษ2-0เกม21-10 10-21และ21-10ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบผู้ชนะระหว่างลีเจฮุยกับหยางโปคู่มือวาง7จากไต้หวันหรือคิมแอนกรุ๊ปกับอันทอนรัสมุนคู่มือ2ของโลกจากเดนมาร์กต่อไปทางด้านแบดมินตันรายการ Yonex Open WWF World Junior Championship หรือเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เมืองหนานชางสาธารณรัฐประชาชนจีนแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศไฮไลท์อยู่ที่ประเภทหญิงเดี่ยวสลันลักษณ์วิทิสารนักตบลูกขนไก่ดาวรุ่งชาวไทยชนะหยวนอันฉีมือ2จากจีน2-1เกม21-17 15-21และ21-11ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศการันตีมีเหรียญทองแดงติดมือแน่นอนแล้วทางด้านเทนนิสเยาวชนเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน14ปีเก็บคะแนนสะสมเอเชียระดับเกรด2รายการ LTAT Asian 14 and Under ครั้งที่4ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีชายเดี่ยววัชรพลหลีสกุลดาวรุ่งจากสงขลาฝ่าด่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศชนะธรรมะโคศิริจากกรุงเทพเช่นกัน2-1เซต 3-6 6-1และ7-6 ไทยเบรก 7-2ได้แชมป์ชายเดี่ยวพร้อมคะแนนสะสมเยาวชนเอเชีย200คะแนนจากนั้นพัชระกับธรรมะลงแข่งขันประเภทชายคู่ชุดกันหวดเอาชนะฟาโลโกวิทวัฒนชัยของไทยกับฮานวันยองจากฮ่องกง2-0เซต 7-6 ไทยเบรก 7-4และ7-5พัชระกับธรรมะได้แชมป์ชายคู่ไปครองขณะที่เทนนิส WTA 1000 รายการอู่ฮั่นโอเพ่นชิงเงินรางวัลรวมประมาณ106ล้านบาทที่สาธารณรัฐประชาชนจีนหญิงเดี่ยวโคโคกอฟมือวาง4จากสหรัฐรอบ8คนสุดท้ายชนะแมกดาลีนรีเนตมือวาง40จากโปแลนด์2-0เซต 6-0และ6-1อารีนาซาบาเลนกามือวาง1ของรายการจากเบลารุสชนะแมกดาเลนาเฟรสมืออันดับ27ของโลกจากโปแลนด์2-0เซต 6-1ทั้ง2เซตทางด้านเทนนิส ATP Master 1000 รายการ Rolex เซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนชายเดี่ยวยานิกซินเนอร์มือวางอันดับ1จากอิตาลีชนะโทมัสบาคัสมือ30จากสาธารณรัฐเช็กขณะที่โนวัคยอโควิชมือ4จากเซอร์เบียเอาชนะยานิกคุปซิกจากสาธารณรัฐเช็ก2-1เซต 6-7 ไทยเบรก 4-7 6-1และ6-4ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการนี้เป็นครั้งที่9ผ่านเข้าไปดวลกับเทเลฟิสมือ7จากสหรัฐอเมริกากอล์ฟหญิง LPGA เซี่ยงไฮ้ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนโปรจีนอัธยาติกุลและโปรเมียวปาจารีอนันติการเป็นนักกอล์ฟไทยที่ทำผลงานดีที่สุดหลังจบรอบ2โดยโปรจีนเก็บเพิ่ม4อันเดอร์พาร์ส่วนโปรเมียวเก็บเพิ่ม5อันเดอร์พาร์ทั้งคู่รวมสกอร์8อันเดอร์พาร์เท่ากันในอันดับ6ร่วมผู้นำหลังจบรอบ2เคซยองจากเกาหลีใต้ที่มี12อันเดอร์พาร์อยู่4สโตรกขณะที่มาโอะไซกะจากญี่ปุ่นและลูซี่หลิงจากสหรัฐอเมริกาทำสกอร์รวม11อันเดอร์พาร์เท่ากัน
ในอันดับ2ร่วมผลงานของสาวไทยคนอื่นๆอันดับ25ร่วมโปรเหมียวประพังกรธรรมธนกิจโปรโมริยาจุฑานุการและโปรปินโนอภิตยายุบล4อันดับในอันดับ40ร่วมโปรพราวชนิดตีวรรณแสน2อันดับลุ้นกันอีก2วันสุดท้ายปิดท้ายกันที่การแข่งขันคิกบ็อกซิ่งเอเชียรายการเอเชียนคิกบ็อกซิ่งแชมเปี้ยนชิพที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยภายใต้การนำของนายสมชายพูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งไทยร่วมการแข่งขันทั้งหมด19คนประกอบไปด้วยชาย12คนและหญิง7คนพร้อมทีมโค้ช5คนไฮไลท์อยู่ที่ลิงสปอร์ตประเภทโลคิกรุ่น60กิโลกรัมชายซึ่งแชมป์รุ่นนี้จะได้ตั๋วเข้าร่วมการแข่งขันเวิลด์เกม 2025 ที่เมืองเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนรอบก่อนรองชนะเลิศนิติพงษ์คมโคตรนักชกเจ้าของเหรียญทองเวิลด์คัพ 2024 ของไทยลงสนามทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต้อนเอาชนะซาพุตาอิงบายูนักชกจากอินโดนีเซีย 3-0 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับเจ้าภาพกัมพูชาส่วนทากามิประเภทไฟติ้งรุ่น50กิโลกรัมหญิงแชมป์รุ่นนี้จะได้คว้าตั๋วไปร่วมการแข่งขันเวิลด์เกม 2025 ที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนเช่นกันในรอบรองชนะเลิศสถิการแก้วศรีนักชกไทยแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าแต่ชิงจังหวะทำคะแนนได้เหนือกว่าชัดเจนเอาชนะฮองที่ฮุยฮูเกียงนักชกเวียดนาม20-11 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปได้สำเร็จลุ้นตั๋วเวิลด์เกม 2025 ได้อีกรายพงษ์เกษมสมสุขรายงานเบอร์แปลกตัดสายทิ้งคุณมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีฟอกเงินถ้าคุณบริสุทธิ์ใจหลอกคุยตัดสายทิ้งหมายเลขที่ท่านเปิดใช้ถูกนำไปใช้ทำเรื่องผิดกฎหมายทางเราจะส่งลิงก์อย่าตกใจตัดสายทิ้งมิจฉาชีพพร้อมหลอกลวงคุณทุกเมื่อเจอเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดด้วยความห่วงใยจากธนาคารออมสินให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอเรื่องขบวนพยุหญาตราทางชลมารในสมัยรัชกาลที่ 9ในสมัยรัชกาลที่ 9มีการจัดขบวนพยุหญาตราทางชลมารใหญ่ในการเสด็จพระราชดำเนินไปบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2525 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับริ้วขบวนใหม่ดังนี้ถอนเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้าบินมาเป็นเรือขบวนหลังสายในอยู่ในสายเดียวกับเรือรูปสัตว์ที่อยู่ขบวนหน้าจัดเรือดั้งคู่ 11 ไปเป็นเรือประตูหน้าขบวนหน้าสายนอกให้ลดจาก 11 คู่เป็น 6 คู่มีเรือรูปสัตว์ 4 คู่เป็นสายในถอนเรือดั้งคู่ที่ 7 ถึง 10จำนวน 4 คู่มาเป็นเรือขบวนหลังสายนอกทั้งนี้ให้มีลักษณะเหมือนดาวล้อมเดือนผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th มหานครแห่งอาหารและบริการหาร้านสู่ตลาดโลกซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารปลากุเลาเค็มตากใบนราธิวาสไก่เบตงยะลาปูทะเลปัตตานีโคพันธุ์พื้นเมืองและแพะวัตถุดิบชั้นเยี่ยมของท้องถิ่นได้รับมาตรฐานอาหารสากลและอาหารฮาลาลผลักดันให้เป็นพื้นที่มั่นคงทางอาหารสร้างเศรษฐกิจชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตภายใต้ระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้าขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร
ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางและตากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและยะลาลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งสภาวะระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 18:05 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร69เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 8:01 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง26เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:12 น.กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:00 น.ต่อไปเป็นข่าวบริการครับสำนักพระราชวังจะเปิดให้หน่วยงานและประชาชนเข้าวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันนวมินทรมหาราช13 ตุลาคม 2567โดยถวายสักการะ2ช่วงแรกระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและช่วงที่2 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาส่วนวันที่14 ตุลาคมเปิดให้ถวายสักการะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาสามารถแจ้งผ่านกองอำนวยการที่ประจำอยู่บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติในวันนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจัดเดินรถเฉพาะกิจให้บริการประชาชนเดินทางมาวางพวงมาลาและถวายราชสักการะเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2567 ณ อุชฬารเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วิ่งให้บริการฟรีโดยจอดรับส่งบริเวณประตูทางเข้าอุทยานเฉลิมพระเกียรติฝั่งถนนพระรามที่ 5 โดยเส้นทางที่ 1 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะราชวิถีถึงอุทยานเฉลิมพระเกียรติและเส้นทางที่ 2 วงเวียนใหญ่ถึงอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้บริการในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเปิดรถทุกๆ 20 นาทีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแจ้งยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมนี้เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชจำนวน 3 สายทางรวม 61 ด่านประกอบด้วยทางพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนขั้นที่ 1 20 ด่านทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่ 2 31 ด่านและทางพิเศษอุดรรัตยาบางปะอินปากเกร็ด 10 ด่านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญชวนร่วมงานประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาของชาวอำเภอแม่เสรียงวันที่ 16-18 ตุลาคมนี้ถือเป็นงานประเพณีออกพรรษาตามความเชื่อของชาวอำเภอแม่เสรียงเพื่อร่วมทำบุญและร่วมงานประเพณีออกหว่ากับครอบครัวนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกาดโบราณอาหารพื้นถิ่นณลานวัฒนธรรมวัดจองสูงและชมริ้วขบวนแห่เทียนเหง100 เล่มพันเล่มสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ47อัตราในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการวิศวกรสิ่งแวดล้อมปฏิบัติการนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการเจ้าพนักงานโสตทัศนศึกษาปฏิบัติงานผู้ประสงค์จะสมัครสอบสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ ago.thaijobjob.com ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้
ไม่เว้นวันหยุดราชการกรมการค้าภายในเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ18อัตราในตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการเจ้าพนักงานช่างตวงวัดปฏิบัติงานและเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ dit.thaijobjob.com ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่29ตุลาคมนี้ตลอด24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ11อัตราในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานเจ้าพนักงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ปฏิบัติงานและเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ nrct.thaijobjob.com ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่15พฤศจิกายนนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการกรมการขนส่งทางบกเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ9อัตราในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการและเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ dlt.thaijobjob.com ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่25ตุลาคมนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการต่อไปรับฟังบทความประจำวันครับบทความประจำวันวันนี้เสนอเรื่องสะดือท่านผู้ฟังครับทราบหรือไม่ว่าสะดือของเรามีความสำคัญอย่างไรสะดือที่เราเห็นกันทุกวันนั้นแท้จริงแล้วคือแผลที่เกิดจากการตัดสายสะดือเมื่อตอนแรกเกิดโดยสายสะดือมีหน้าที่ลำเลียงอาหารและออกซิเจนจากแม่สู่ทารกในครรภ์แต่เมื่อโตขึ้นก็อาจมองข้ามไม่ดูแลรักษาให้ถูกต้องซึ่งอาจทำให้สะดือมีกลิ่นนอกจากจะทำให้เสียบุคลิกภาพแล้วยังอาจรุนแรงถึงขั้นอักเสบสร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกายได้สาเหตุของอาการเหล่านี้เกิดได้จากหลายสาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียเพราะบริเวณสะดือเป็นจุดที่อับชื้นและมีแบคทีเรียอาศัยอยู่เมื่อเจอความชื้นหรือคราบสบู่สะสมเป็นเวลานานยิ่งทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นอีกเช่นการยกของหนักจนกล้ามเนื้อเกิดความเสียหายหรือฉีกขาดผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ผ่าตัดบริเวณสะดือเช่นการทำหมันในเพศหญิงอาจทำให้เกิดการติดเชื้อหลังจากได้รับการผ่าตัดหรือผู้ที่มีภาวะปัสสาวะรั่วทางสะดือซึ่งความผิดปกติของร่างกายที่ท่อสะดือปิดไม่สนิททำให้ปัสสาวะรั่วซึมออกมาและเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ปัญหาสะดือมีกลิ่นอาจดูไม่เป็นอันตรายแต่หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแลรักษาจนติดเชื้อร่างกายจะส่งสัญญาณของการติดเชื้ออย่างชัดเจนโดยอาการที่แสดงออกส่วนมากมักมีอาการไข้บริเวณสะดือและผิวหนังรอบสะดือเป็นสีแดงคล้ายผิวหนังอักเสบมีหนองไหลออกมาจากบริเวณสะดือเมื่อกดท้องจะรู้สึกปวดและรู้สึกเจ็บเมื่อปัสสาวะหากมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาตามอาการโดยการรักษาแพทย์จะทำการรักษาตามสาเหตุของการเกิดเช่นหากเกิดอาการอักเสบที่สะดือจะใช้ยาปฏิชีวนะควบคู่กับการทำความสะอาดด้วยยาฆ่าเชื้อเป็นต้นท่านผู้ฟังครับแม้ว่าสะดือจะเป็นอวัยวะที่หลายคนมองข้ามแต่เมื่อมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาก็อาจสร้างความยุ่งยากและสร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกายไม่น้อยดังนั้นจึงควรใส่ใจดูแลรักษาสะดืออย่างสม่ำเสมอใช้ผ้าหรือสำลีเช็ดทำความสะอาดภายในสะดือด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือแล้วเช็ดให้แห้งไม่ทาครีมหรือสารเพิ่มความชุ่มชื้นในสะดือไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปเกินไปหลีกเลี่ยงการยกของหนักไม่ใช้เล็บหรือวัตถุปลายแหลมแคะเขี่ยสะดือเท่านี้ก็เป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสะดือมีกลิ่นหรือติดเชื้อได้จบบทความประจำวันเรื่องสะดือธนัชพรอัครวัชระเสถียรเรียบเรียงเตชินมัชชันติกะนำเสนอสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่สนใจบทความดังกล่าวสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย radiothailand.prd.go.th หรือติดต่อได้ที่ส่วนกระจายเสียงในประเทศหมายเลขโทรศัพท์ 022773804 ในวันและเวลาราชการกรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทยเชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ถนนวิภาวดีรังสิตสภากาชาดไทยและสำนักงานเหล่ากาชาดทุกจังหวัดหรือโอนเข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ 045-3-04637-0 โทร 092-246-9633
เบาหวานความดันหัวใจอัลไซเมอร์สมองและข้อเสื่อมไม่ต้องรอให้สูงวัยอย่ารอให้โรคมาครบภัยเงียบที่คุณป้องกันได้ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลายหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัดเค็มจัดงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรวมถึงดูแลสุขภาพใจให้เบิกบานและสดใสเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพกันนะครับความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของความสงบสุขหากปรารถนาจะให้ประเทศมีความสงบสุขก็ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจบข่าวเพ็ญศิลป์สงเนียมบรรณาธิการข่าวยุทธพรบานเย็นอ่านเป็นขวัญตาโอว่าผู้หญิงยิ่งงามโสภาดังนางฟ้าชาวไทยเธอมีจรรยาเรียบร้อยชวนมองทั้งคล่องงานเหลือใจไม่ว่าทำสวนกระบวนค้าใดดูคล่องไปทุกทางข้าวนิดเหลืองหน่อยผิวพลอยสะอาดแต่ไม่บอบบางทุกยามงามยามจับตามาอัมพวาหานารีสมดังที่หวังมาแม่บ้านแม่เรือนเพื่อนครองวิวาอัมพวาสมบูรณ์โออัมพวานี่นางามจริงทุกสิ่งเป็นขวัญตาโอว่าผู้หญิงยิ่งงามโสภาดังนางฟ้าชาวไทยเธอมีจรรยาเรียบร้อยชวนมองทั้งคล่องงานเหลือใจไม่ว่าทำสวนกระบวนค้าใดดูคล่องไปทุกทางข้าวนิดเหลืองหน่อยผิวพลอยสะอาดแต่ไม่บอบบางทุกยามงามยามจับตามาอัมพวาหากหานารีสมดังที่หวังมาแม่บ้านแม่เรือนเพื่อนครองวิวาอัมพวาสมบูรณ์วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขรายการเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์พร้อมความสุขที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจที่คลื้นเครงกับรายการ
สุขใจไปกับเพลงดำเนินรายการโดยอรัญญาชมชื่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขใจไปกับเพลงพบกับดิฉันอรัญญาชมชื่นทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 819 กิโลเฮิรตซ์แห่งนี้นะคะช่วงเวลาดีๆหลังจากคุณผู้ฟังได้รับฟังข่าวภาค 12 นาฬิกาจากทางสถานีกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาติดตามเรื่องราวดีๆกับสาระสุขภาพแล้วก็เสียงเพลงเพราะๆในรายการสุขใจไปกับเพลงค่ะวันนี้เริ่มต้นรายการด้วยเสียงร้องของคุณกุ้งกิตติคุณเทียนสงเท่านี้ก็ตรงแล้วก็ตามมาด้วยคุณอริสมันพงษ์เรืองรองนะคะกับบทเพลงที่มีชื่อว่าเธอลำเอียงค่ะบทเพลงนั้นก็มีสลับสับเปลี่ยนกับสาระด้านสุขภาพนะคะเรื่องราวในวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะมาติดตามกันค่ะไม่ว่าจะเป็นผักที่มีชื่อว่าจิงจูฉ่ายผักใบเขียวที่มีฤทธิ์เย็นปรับความดันช่วยต้านเรื่องของมะเร็งได้นะคะแล้วก็เรื่องของคอเลสเตอรอลค่ะเรื่องง่ายๆของคอเลสเตอรอลนะคะว่าสูงแค่ไหนเนี่ยถึงจะต้องกินยาลดคอเลสเตอรอลค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเกินไปก็จำเป็นต้องลดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเพราะว่าอาจจะนำไปสู่โรคร้ายแรงอื่นๆตามมาในภายหลังนะคะเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจและหลอดเลือดเส้นเลือดตีบอุดตันเลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตด้วยค่ะสำหรับยาลดคอเลสเตอรอลนั้นก็เป็นทางเลือกแล้วก็วิธีรักษาที่แพทย์จะพิจารณาให้กับผู้ป่วยบางรายที่มีความจำเป็นต้องลดคอเลสเตอรอลเพื่อป้องกันโรคอันตรายในอนาคตแต่ว่าในบางรายก็ไม่จำเป็นหรือไม่สามารถใช้ยาลดคอเลสเตอรอลได้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลแพทย์ฝ่ายเภสัชวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็ระบุว่ายากลุ่มสแตนตินนั้นเป็นยาลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีก็คือ LDL แล้วก็ช่วยเพิ่มไขมันดีคือ HDL นะคะและก็ยังช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดแดงเป็นยาที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือสมองในบางคนที่ยังไม่เป็นโรคหลอดเลือดอุดตันนะคะระดับ LDL หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีต้องมากกว่าหรือเท่ากับ190แล้วก็คนที่มีระดับ LDL 70ถึง89ก็จะเป็นเบาหวานร่วมด้วยนะคะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันใน10ปีมากกว่าหรือเท่ากับ 7.5% ของกลุ่มที่ได้ประโยชน์แน่นอนก็คือคนที่มีภาวะหลอดเลือดอุดตันแล้วเช่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดในสมองตีบนะคะสำหรับข้อควรทราบในการใช้ยาสแตนตินนะคะแม้ว่าไขมันเราเนี่ยจะอยู่ในระดับปกติแต่ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือสมองก็จำเป็นต้องได้รับยาสแตนตินต่อไปเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำของโรคค่ะผู้ที่ยังไม่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็สมองที่มีไขมัน LDL หรือไขมันเลวนะคะสูงในเลือดแล้วก็มีความเสี่ยงสูงในการเป็นโรคเท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์จากสแตนตินโดยจะมีการประเมินระดับ LDL แล้วก็ HDL ร่วมกับเพศอายุประวัติการมีภาวะความดันเลือดสูงการเป็นโรคเบาหวานแล้วก็การสูบบุหรี่เป็นต้นนะคะผู้ที่ประเมินแล้วมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหรือสมองที่ต่ำกว่า 10% ในระยะเวลา10ปีโดยทั่วไปมักจะไม่จำเป็นต้องได้รับยาสแตนตินนะคะคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเบื้องต้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะเช่นห้ามกินไขมันอิ่มตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มกะทิหนังสัตว์เนื้อสัตว์แปรรูปอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็ได้แก่ไข่ปลาไข่แดงตับปลาหมึกเหล่านี้นะคะมีคอเลสเตอรอลสูงไขมันทรานส์เช่นเนยเทียมครีมเทียมขนมอบที่มีไขมันสูงอาหารหวานแล้วก็น้ำตาลสูงเช่นขนมหวานน้ำอัดลมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็ไม่ควรที่จะดื่มนะคะเนื่องจากว่าจะทำให้เราเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูงค่ะก็ขอบคุณข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลแพทย์ฝ่ายเภสัชวิทยา
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยด้วยนะคะรวมถึงภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยค่ะที่ทำให้เราทราบเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะว่าเราต้องกินยาอะไรแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างไรที่จะไม่เสี่ยงไปทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะติดตามวิธีลดคอเลสเตอรอลง่ายๆเราจะทำอย่างไรช่วงหน้าติดตามกันช่วงนี้มีเสียงเพลงเพราะๆ
ท่านกำลังอยู่กับเราในรายการสุขใจไปกับเพลงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 819 กิโลเฮิรตซ์หลังจากฟังเพลงสนุกๆนะคะที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ยากหรอกของคุณคริสติน่าก่อนหน้านั้นไม่รักก็บ้าแล้วนะคะของคุณมอสปฏิภาณค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมาต่อด้วยเรื่องราวของคอเลสเตอรอลเรื่องราวที่ต่อจากช่วงแรกนะคะซึ่งระดับคอเลสเตอรอลสูงนั้นก็มีหลายสาเหตุแต่หนึ่งในนั้นก็คือผลกระทบจากการที่เรารับประทานอาหารนั่นเองค่ะอาหารที่บริโภคก็ส่งผลโดยตรงต่อระดับคอเลสเตอรอลทุกประเภทในกระแสเลือดอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและอาหารไขมันทรานสูงนั้นสามารถเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลได้อย่างมากซึ่งในทางกลับกันนะคะอาหารที่อุดมไปด้วยเส้นใยที่ละลายน้ำได้จะมีไขมันอิ่มตัวต่ำและผักผลไม้ก็เป็นตัวช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีมากถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยกำลังจะมองหาวิธีในการลดคอเลสเตอรอลได้อย่างได้ผลนะคะแล้วก็ลดได้จริงไม่ต้องพึ่งยานะคะก็คืออันดับแรกต้องเลือกทานไขมันดีค่ะการเลือกบริโภคไขมันดีนั้นก็ดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพนะคะไขมันเหล่านี้สามารถพบได้ในน้ำมันมะกอกอะโวคาโดถั่วแล้วก็เมล็ดพืชซึ่งการบริโภคในปริมาณปานกลางก็ช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีได้การใส่ปลาที่มีไขมันเข้าไปด้วยนะคะเช่นปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลปลาเทราก็ยังเป็นประโยชน์ค่ะเนื่องจากว่าปลาเหล่านี้มีกรดไขมันโอเมก้า 3จึงช่วยเพิ่มไขมันดีหรือ HDL และยังช่วยปกป้องหัวใจด้วยการลดการอักเสบป้องกันลิ่มเลือดแล้วก็ความเสี่ยงของโรคหัวใจด้วยนะคะ2ก็คือการลดไขมันเสียก็คือเพื่อลดระดับคอเลสเตอรอลก็แนะนำให้เราเนี่ยต้องมีการจำกัดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงนะคะเช่นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มและน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวสูงเช่นมะพร้าวน้ำมันปาล์มให้มุ่งเน้นไปที่การบริโภคแหล่งโปรตีนที่มีไขมันต่ำและไขมันที่ดีต่อสุขภาพแทนนะคะจำกัดอาหารแปรรูปแล้วก็ขนมขบเคี้ยวที่มีน้ำตาลรวมถึงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอาหารที่มีการเติมน้ำตาลเนื่องจากว่ามีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์สูงซึ่งอาจส่งผลให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นและระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีก็เพิ่มต่อสุขภาพของเราด้วยสิ่งสำคัญนะคะคุณผู้ฟังต้องเลือกทานอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพของเราดีกว่าจะส่งผลเสียนะคะข้อ3ที่เราต้องหลีกเลี่ยงก็คือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหากว่าคุณผู้ฟังเนี่ยชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งสำคัญที่ต้องลดและเหมาะสมอย่างยิ่งนั่นก็คือลดปริมาณของการดื่มแอลกอฮอล์ลงนะคะค่อยๆลดทีละเล็กละน้อยจนไม่ดื่มก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้สัมพันธ์กับระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเราที่สูงขึ้นต้องคำนึงถึงปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มนะคะฉะนั้นค่อยๆลดลงค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็เมื่อลดลงแล้วเลิกได้ก็เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยนะคะการเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหารก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่าอาหารที่มีเส้นใยสูงละลายน้ำได้เช่นข้าวโอ๊ตถั่วผักผลไม้ก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีก็คือ LDL นั่นเองนะคะใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยสามารถป้องกันไม่ให้ร่างกายดูดซึมคอเลสเตอรอลได้จึงควรพยายามที่จะเพิ่มผักผลไม้ลงในมื้ออาหารแต่ละมื้อของคุณผู้ฟังด้วยนะคะอาจจะตั้งเป้าไว้สักครึ่งจานต่อมื้อในการที่เราจะทานผักแล้วก็ผลไม้เนื่องจากว่าผักและผลไม้เหล่านี้มีแคลอรี่ที่ต่ำแล้วก็มีเส้นใยสูงเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะที่ช่วยบำรุงสุขภาพของหัวใจแล้วก็สามารถลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดีก็คือ LDL ได้นะคะและสุดท้ายเราต้องเสริมด้วยธัญพืชในช่วงมื้อว่างนะคะอย่าทานขนมกรุบกรอบค่ะธัญพืชที่ไม่ขัดสีอย่างเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตควีนัวแล้วก็เมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะคะจะมีเส้นใยแล้วก็สารอาหารสูงจึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดีก็คือ LDL ได้นะคะถ้าการมีระดับคอเลสเ
เตอรอลที่สูงจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหัวใจวายเฉียบพลันหากเราต้องการที่จะลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทานอาหารตามที่แพทย์สั่งหรือเมื่อเราทราบวันนี้แล้วอาหารอะไรที่ดีต่อสุขภาพก็ควรไปทานอาหารอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ลดน้อยลงนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่มีคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำให้สุขภาพของเราดีในทุกๆวันด้วยค่ะก็เป็นเรื่องราวของวิธีลดคอเลสเตอรอลง่ายๆที่คุณผู้ฟังทุกท่านนั้นก็สามารถทำได้นะคะช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของเครื่องเทศไทยที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลมีอะไรบ้างติดตามในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะท่านกำลังอยู่กับเราในรายการสุขใจไปกับเพลงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 819 กิโลเฮิรตซ์ฝนตกดินโคลนถล่มต้องระวังหลังฝนตกหนักต่อเนื่องเกิน6ชั่วโมงบริเวณใกล้ภูเขาและลำห้วยจนระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วรวมทั้งน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นเข้มให้รีบอพยพทันทีถ้าต้องขับรถผ่านพื้นที่เสี่ยงไม่ควรขับรถเร็วไม่ขับชิดขอบถนนหรือไหลทางที่สำคัญไม่กลับเข้าพื้นที่ทันทีเพราะอาจเกิดดินโคลนถล่มซ้ำได้พบดินโคลนถล่มแจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัย1784ตลอด24ชั่วโมงกรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทยเชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ถนนวิภาวดีรังสิตสภากาชาดไทยและสำนักงานเหล่ากาชาดทุกจังหวัดหรือโอนเข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่045-3-04637-0โทร092-246-9633ป้องกันได้อย่างถูกต้องเพื่อหยุดปัญหาท้องไม่พร้อม